นี่คือแอมจิ๋วรุ่นใหม่ของทางแบรนด์ Nuchadio ในชื่อรุ่นว่า ZK Sub 600เป็นแอมจิ๋วที่มีการรองรับกำลังขับสูงสุดถึง600วัตต์เป็นระบบ 2.0 Channel ที่สามารถต่อแอมจิ๋วขับซับได้เพราะว่าเป็นแอมจิ๋วรูปแบบใหม่เสียงจะดีขนาดไหนฟังก์ชันลูกเล่นจะเยอะขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยครับผมสวัสดีครับพวกกันแมวในช่องยันแมวคลิปนี้แมวก็จะพามารีวิวแอมจิ๋วรุ่นใหม่กันครับโดยแอมจิ๋วตัวนี้ก็จะมีความน่าสนใจอย่างมากนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นแอมจิ๋วระบบ 2.0 ที่สามารถต่อพ่วงแอมจิ๋วขับซับได้ด้วยนะครับผมซึ่งในท้องตลาดตอนนี้ยังไม่มียี่ห้อไหนทำมานะครับผมมียี่ห้อแรกที่ทำมาครับนั่นก็คือ Nuchadio ครับโดยชื่อรุ่นของแอมจิ๋วตัวนี้ก็จะมีชื่อรุ่นว่า ZK Sub 600สำหรับ ZK Sub 600เขาก็จะเป็นแอมจิ๋วที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนไทยโดยเฉพาะเลยนะครับผมเพราะว่าคนไทยส่วนมากซื้อพวกแอมจิ๋ว 1,200 วัตต์มาแล้วคุณไม่ใช้ช่องซับเดิมๆของแอมจิ๋วตัวนั้นนะครับผมคุณก็ไปหาพวกแอมจิ๋วพ่วงซับอย่าง ZK 302 ZK 602หรือว่าแซม200มาต่อพ่วงขับซับแยกกันนะครับผมคุณก็ไม่ใช้ช่องซับเดิมใช่ไหมครับผมซึ่งแบบนั้นมันก็เหมือนกับการซื้อมาแล้วใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับผมหรือว่าบางคนอาจจะทำตัวบิดโมโน RL ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่มใช่ไหมครับผมซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ RL ข้างละ300 วัตต์อยู่แล้วเนี่ยคุณก็ไม่จะเป็นต้องไปซื้อแอมจิ๋วพวก AS21P หรือว่า APTX3 แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวซับ600มันก็จะเป็นแอมจิ๋วระบบ 2.0 ที่สามารถพ่วงแอมจิ๋วขับซับแยกได้นะครับผมแล้วก็ราคามันก็จะถูกกว่าแอมจิ๋ว AS21P แล้วก็ APTX3 แบบว่าครึ่งๆเลยนะครับผมสำหรับจุดเด่นของแอมจิ๋วซับ600ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีจุดเด่นอยู่ประมาณสัก6ข้อแรกก็จะเป็นในส่วนเรื่องการรองรับกำลังขับแอมจิ๋วตัวนี้มันก็จะเป็นแอมจิ๋วระบบ 2.0 นะครับซึ่งมีการรองรับกำลังขับสูงสุดอยู่ที่600 วัตต์ครับก็จะเป็นกำลังขับร่วมถ้าหากว่าเราจะแยกเป็น RL ก็จะได้อยู่ที่ RL ข้างละ300 วัตต์อยู่ที่โหลด4โอห์มนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วคุณก็สามารถลงไว้ที่ข้างละ3โอห์มได้ด้วยนะครับแล้วก็จุดเด่นข้อที่2ก็จะเป็นในส่วนเรื่องการพ่วงแอมจิ๋วขับซับแยกครับสำหรับแอมจิ๋วตัวนี้เขาก็จะเป็นแอมจิ๋วระบบ 2.0 ที่จะเป็นรูปแบบใหม่นะครับผมเพราะว่าเอาท์พุตของเขาเนี่ยมีแค่ตัว RL นะครับผมแต่ว่าภาคปีโทนของเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นระบบ 2.1 Channel นะครับผมก็คือว่าแอมจิ๋วตัวนี้ถ้าหากว่าคุณใช้ตัวเดียวคุณก็จะขับได้แค่ RL นะครับผมคุณไม่สามารถขับตัวลำโพงซับได้หรือว่าถ้าหากคุณเบื่อนะครับผมฟังแค่ระบบ 2.0 มันไม่สะใจเบสมันไม่หนักคุณก็ไปหาซื้อพวกแอมจิ๋ว ZK 302 ZK 602หรือว่าแซม200มาต่อผ่านในตัวช่องซับเอาท์ไปใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็คุณสามารถปรับเปลี่ยนไอตัว Volume Frequency EQ แล้วก็ Volume ของซับผ่านแอมจิ๋วตัวนี้ได้เลยเหมือนใช้พวกแอมจิ๋วระบบ 2.1 ทั่วไปนะครับผมเพราะว่าภาคปีโทนของเขาที่ให้มามันก็จะเป็นระบบ 2.1 Channel แต่ว่าตัวเอาท์พุตของแอมจิ๋วเดิมๆที่ติดมากับตัวบอร์ดมันก็จะเป็นระบบ 2.0 Channel นะครับผมก็จะเรียกได้ว่าเป็นแอมจิ๋วระบบ 2.0 Channel ที่สามารถพ่วงแอมจิ๋วขับซับแยกได้นะครับผมไม่ต้องไปซื้อพวก ZK 6001มาใช้นะครับผมเพราะว่า ZK 6001เขาก็จะเป็นแอมจิ๋วที่มีภาคซับภายในตัวนะครับผมซึ่งตัวนั้นก็สามารถใช้กับพวกแอมจิ๋ว 2.0 ทั่วไปได้นะครับแต่ว่ากำลังมันไม่สะใจนะครับกำลังมันแค่600 วัตต์ไอตัวเนี้ยคุณสามารถพ่วงแอมจิ๋ว 1,200 วัตต์หรือว่าไปพ่วงพวกแอมบ้านแอมรถยนต์ได้เลยนะครับผมคุณมีแอม 2-3,000 วัตต์คุณก็นำมาพ่วงแอมจิ๋วตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าไอตัวสัญญาณที่ส่งออกจากช่องซับเอาท์มันก็จะเป็นความถี่ประมาณสัก 20-200 เฮิรตซ์นะครับผมคุณก็นำไปขับซับแยกได้เลยครับอันนี้ก็คือจุดเด่นข้อที่2ของเขาแล้วก็จุดเด่นข้อที่3ก็จะเป็นในส่วนเรื่องการรองรับ Input สัญญาณนะครับสำหรับการรองรับ Input สัญญาณของแอมจิ๋วตัวนี้ก็ถือว่ามีมาให้ครบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Bluetooth AUX 3.5 มิล USB Flash Drive แล้วก็ USB DAC Mode ที่สามารถต่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมก็ถือว่ามีมาให้ครบอยู่ที่4ช่องทางเลยครับผมแล้วก็จุดเด่นข้อที่4ก็จะเป็นในส่วนเรื่องช่องต่ออุปกรณ์เสริมครับสำหรับช่องต่ออุปกรณ์เสริมแอมจิ๋วตัวนี้ก็ถือว่ามีมาให้ครบเลยนะครับผม2ช่องตรงนี้ก็จะเอาไว้ต่อพวกบลูทูธแยกถ้าหากว่า
คุณไม่พอใจบลูทูธที่ติดมากับเครื่องคุณก็ไปหาซื้อพวกบลูทูธ QCC หรือว่าบลูทูธที่ใช้ชิป DSP มาต่อใช้งานได้เลยนะครับผมหรือว่าคุณจะนำไปต่อกับพวกปีไมค์ปีโทนต่างๆนานาคุณก็สามารถต่อได้หมดเลยนะครับผม แอมป์จิ๋วตัวนี้ก็ถือว่ามีมาให้ครบๆเหมือนพวกแอมป์จิ๋วรุ่นใหม่ของทางแบรนด์ Wuxia Audio แล้วก็2ช่องด้านซ้ายของแอมป์จิ๋วซับ600เขาก็จะมีช่องซับเอาท์แล้วก็ช่อง2พินที่เอาไว้ต่อกันตุ๊บกับตัวแอมป์จิ๋วขับซับให้ด้วยนะครับผมก็ถือว่ามีไม่ครบครับเดี๋ยวแอดแมวก็จะบอกในคลิปอยู่นะครับว่าแต่ละช่องเนี่ยมันมีหน้าที่อย่างไรคุณจะนำไปต่ออย่างไรครับแล้วก็จุดเด่นข้อที่5ก็จะเป็นใน2เรื่องตัวระยะวอลลุ่มนะครับสำหรับแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยตัวระยะวอลลุ่มด้านหน้าที่เป็น5วอลลุ่มเขาก็จะมีตัวระยะที่เท่ากับพวกแอมป์จิ๋ว TB21 TB21 FST21 หรือว่า aptX1 นะครับผมก็จะเป็นระยะมาตรฐานทั่วไปครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำมาดีนะครับผมคุณมีพวกแอมป์จิ๋วรุ่นเล็กๆอย่าง TB21 ST21 aptX1 อยู่แล้วคุณก็สามารถซื้อแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยไปอัปเกรดแบบว่าเปลี่ยนแทนกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปซื้อแผ่นเพจใหม่นะครับหรือว่าถ้าหากคุณอยากได้ตัวที่มันเป็นตัวย้ายวอลลุ่มแอมป์จิ๋วซับ600ก็จะมีตัวที่มันย้ายวอลลุ่มขายด้วยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้แมวก็จะจัดเป็นตัวที่ไม่ได้ย้ายวอลลุ่มมาแทนนะครับผมเพราะว่ายังไงแอดแมวก็ไม่ได้เอาไปใส่ตัวเป็นเพจอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จุดเด่นข้อสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนเรื่องราคาครับสำหรับราคาขายของแอมป์จิ๋วตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้แพงไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าราคาโดยเฉลี่ยที่อยู่ในร้านทั่วไปที่ขายตาม Shopee Lazada ณตอนนี้นะมันก็จะอยู่ประมาณสัก 1,000 บาทบวกลบนะครับผมแล้วแต่รุ่นนะถ้าหากว่าเป็นรุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานมันก็จะแพงกว่านี้ประมาณสัก100-200นะครับผมแต่ว่าราคาเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก900 ถึง 1,200 นะครับผมอยู่ในเลนส์ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าถูกนะครับผมเพราะว่ามันก็จะถูกกับพวก AS21P หรือว่า aptX3 แบบว่าครึ่งๆเลยนะครับผมคุณก็เอาส่วนต่างเนี่ยไปซื้อไอตัว ZK602 หรือว่า ZK302 มาใช้งานนะครับผมยิ่ง ZK602 น่าเดี๋ยวนี้มันยิ่งคุ้มเลยครับเพราะว่าคุณไปใส่ส่วนลดดีๆคุณก็หาซื้อได้ในราคาประมาณสัก750 บาทนะครับผมสมมติว่าคุณซื้อซับ600รวมส่วนลดนะครับมันก็จะเหลือประมาณสัก800นะครับคุณก็ไปซื้อ ZK602 ประมาณสัก750เมื่อคุณซื้อแอมคู่นี้ที่เป็น ZK ซับ600บวก ZK 602คุณก็จะได้แอมที่มีกำลังขับรวมถึง 1,800 วัตต์แต่ว่าคุณจ่ายไปแค่ 1,500 บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับผมเพราะว่าไม่ถึงวัตต์ละบาทนะครับผมถ้าคุณเฉลี่ยแบบว่ากำลังต่อบาทแล้วก็จะตกประมาณนี้แหละครับผมคุณก็ลองตัดสินใจดูก็แล้วกันครับเดี๋ยวแอดแมวก็จะทิ้งพวกช่องทางการสั่งซื้อไว้ด้านล่างถ้าคุณสนใจคุณก็กดลงไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมมีอยู่ใต้คลิปแล้วก็มีในคอมเมนต์ครับเดี๋ยวแอดแมวก็จะปักหมุดไว้ให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวกล่องของแอมจิ๋วซับ600ที่เป็นรุ่นที่ไม่ได้ย้ายปุ่มมาจากโรงงานมันก็จะมีหน้าตาตัวกล่องแบบนี้นะครับเป็นตัวกล่องลังกระดาษสีขาวติดแค่สติกเกอร์มาให้นะครับผมในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับมีแค่ตัวแอมจิ๋วกับตัวชุดวอลลุ่มพลาสติกนะครับเขาก็จะแถมมาให้แค่นี้นะครับผมไม่ได้มีคู่มือไม่ได้มีอะไรมาให้นะครับแต่ว่าไม่เป็นอะไรนะครับผมคุณก็รอดูรายละเอียดต่างๆในคลิปนี้กันได้แอดแมวก็จะบอกไว้หมดเปลือกเลยครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะพูดอยู่ประมาณสัก4เรื่องครับเรื่องแรกก็จะเป็นใน2เรื่องฟังก์ชันการใช้งานว่าแอมจิ๋วซับ600มีขนาดตัวบอร์ดประมาณไหนแล้วก็มีพวกฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นฟังก์ชันการอินพุตสัญญาณตัวปุ่มวอลลุ่มหรือว่าช่องเชื่อมต่อด้านหลังมีอะไรให้บ้างแอดแมวก็จะบอกหมดเลยครับแล้วก็เรื่องที่2ก็จะเป็นในส่วนเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่บนตัวบอร์ดแอดแมวก็จะพา2พวกเบอร์ IC ขยายขนาดคาปาเบอร์ออฟแอมต่างๆนานานะครับแอดแมวก็จะบอกหมดเลยครับผมแล้วก็เรื่องที่3ก็จะเป็นในส่วนเรื่องลูกเล่นพิเศษแอดแมวก็จะบอกด้วยนะครับผมว่าลูกเล่นพิเศษต่างๆนานาที่เขามีมาให้เนี่ยมันมีอะไรให้บ้างแล้วก็มันมีวิธีการต่อใช้งานอย่างไรแอดแมวก็จะบอกหมดเปลือกเลยครับแล้วก็เรื่องที่4เรื่องสุดท้ายแอดแมวก็จะเอาแอมจิ๋วตัวเนี้ยไปต่อกับตัวเส้นลำโพงแล้วก็จะไปเทสเสียงให้ได้ฟังกันนะครับผมซึ่งในการทดสอบของแอดแมวก็จะทดสอบทั้งแบบว่าขับแอมจิ๋วตัวเนี้ยที่เป็นระบบ 2.0 เดี่ยวๆนะครับไม่ได้พ่วงซับแยกแอดแมวก็จะเทสให้ด้วยนะครับผมว่าเสียงที่ออกจากตัว RL เนี่ยมันจะออกเฉพาะย่านกลางสูงหรือว่าออกทุกย่านนะครับผม
แล้วก็รอบที่2แอดแมวก็จะเอาไปต่อกับพวกแอมจิ๋วที่เอาไว้พ่วงขับซับนะครับผมแอดแมวก็จะเทสให้ดูครับว่าเมื่อเอาไปต่อแอมจิ๋วพ่วงขับซับแล้วมันจะเด็ดมันจะโหดขนาดไหนแอดแมวก็จะเทสให้ดูหมดเลยในคลิปนี้นะครับคุณก็จะได้นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจเพื่อซื้อแอมจิ๋วตัวนี้ครับประมาณนี้ครับสำหรับ4หัวข้อที่แอดแมวจะพูดในคลิปนี้เริ่มต้นเรามาดูเรื่องที่1กันเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องฟังก์ชันการใช้งานสำหรับฟังก์ชันการใช้งานตัวแรกที่แอดแมวจะหยิบมาพูดก็จะเป็นในส่วนเรื่องขนาดของตัวบอร์ดหรือว่าระยะ dimension ของตัวบอร์ดครับสำหรับขนาดของ PCB ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือว่าตัวระยะวอลลุ่มของเขาที่เป็นตัววอลลุ่มน็อกที่อยู่ด้านหน้านะครับผมเขาก็จะมีอยู่5วอลลุ่มแล้วก็จะมีพวกระยะห่างระยะวอลลุ่มทุกอย่างเท่ากับตัว TB21 เด๊ะๆเลยนะครับผมหรือว่าจะเท่ากับตัว ST21 แล้วก็ APTX1 รวมถึงไอตัว TB21F ด้วยนะครับเดี๋ยวแมวก็จะหยิบมาเปรียบเทียบให้ได้ดูกันขวามือของแอดแมวก็คือตัว TB21 นะครับคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวระยะวอลลุ่มของเขาเท่ากันเด๊ะๆครับถ้าหากว่าคุณใช้แอมจิ๋วพวก TB21 TB21F ST21 APTX1 อยู่คุณก็สามารถซื้อไปสลับสับเปลี่ยนแทนกันได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เท่ากับพวก APTX3 หรือว่าตัว AS21P นะครับด้านขวามือของแอดแมวก็จะเป็นพวก APTX3 คุณก็จะเห็นได้ว่าตัววอลลุ่มมันก็คนละระยะคนละขนาดกันเลยนะครับผมประมาณนี้ครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับผมเพราะว่าเขาก็ออกแบบมาให้คนที่ใช้พวกแอมจิ๋วรุ่นเล็กๆอยู่แล้วอยากจะอัปเกรดเป็นแอมจิ๋วที่ได้กำลังขับรวมที่เยอะขึ้นคุณก็สามารถซื้อแอมจิ๋วซับ600ไปสลับสับเปลี่ยนแทนกันได้เลยนะครับผมหรือว่าคุณใช้พวกแอมรุ่นใหญ่อย่าง AS21P อยู่หรือว่า APTX3 อยู่หรือว่าจะรุ่นอื่นๆนะครับผมคุณก็สามารถซื้อไอตัวซับ600ที่มันเป็นรุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานไปสลับสับเปลี่ยนแทนกันก็ได้นะครับผมเพราะว่ารุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานมันสามารถใส่ได้กับทุกเทรดอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องระยะขนาดของตัว Dimension แล้วก็ระยะตัวปุ่มแล้วก็ฟังก์ชันต่อมาก็จะเป็นในส่วนเรื่องการ input สัญญาณครับสำหรับการ input สัญญาณของ AMG ตัวเนี้ยเขาก็จะรองรับอยู่4ช่องทางครับช่องทางแรกก็จะเป็นบลูทูธเขาก็จะใช้ชิปบลูทูธของทาง JL เหมือนตัว AS21P นะครับแล้วก็จะเป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.3 ซึ่งแอดแมวก็ลองฟังมาประมาณสัก3วันแล้วนะครับผมแอดแมวก็ไม่เจออาการเสียงบลูทูธกระตุกเหมือนที่อยู่บน AMG AS21P นะครับผมซึ่ง2ตัวนี้ใช้ตัวชิปบลูทูธเดียวกันครับแต่ว่าตัวซับ600นะตอนนี้เท่าที่แอดแมวเทสมาแอดแมวก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอย่างว่าเลยนะครับผมอาจจะแก้มาแล้วก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นตัวบลูทูธที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าตัวที่อยู่บนซับ600อาจจะเป็นตัวเวอร์ชันใหม่ก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้แอดแมวไม่แน่ใจครับแต่ว่าเท่าที่แอดแมวไปเทสมาแอดแมวก็ไม่เจอปัญหาแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็ไอตัวชิปบลูทูธตัวเนี้ยเขาก็จะรองรับตัว Wuxi Audio App ด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถปรับจูนใน2ตัว EQ ได้นะอันนี้แอดแมวต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมปรับเปลี่ยนได้แค่ไอตัวโหมด Input สัญญาณเพียงเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนแอมจิ๋วรุ่นอื่นๆของทางแบรนด์ Wuxi Audio ครับแล้วก็เขาจะไม่รองรับระบบ TWS นะครับผมอันนี้แอดแมวต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีระบบ TWS ครับแล้วก็บลูทูธของเขาก็จะมีตัวเสาอากาศติดตัว PCB มาด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีช่องเชื่อมต่อเสาอะเทนาให้ด้วยเวลาคุณไม่พอใจไอตัวระยะและสัญญาณของตัวเครื่องเดิมๆนะครับคุณก็ไปซื้อเสาบลูทูธมาต่อแยกได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีงามมากนะครับให้ตัวต้อนรับมาตั้งแต่โรงงานเลยแล้วก็ช่องทางที่2ก็จะเป็นช่อง AUX 3.5 มิลนะครับอันนี้มันจะเป็น Input สัญญาณนะครับไม่ใช่ Output ก็คือว่าให้คุณส่งสัญญาณจากมือถือจากมิกเซอร์จากคอมพิวเตอร์มาเข้ายังช่อง AUX ตรงนี้นะครับผมไม่สามารถเอาไปต่อหูฟังได้นะครับเพราะว่ามันเป็น Input สัญญาณครับมันไม่ใช่ Output แล้วก็ช่องทาง Input ที่3ก็จะเป็นช่อง USB Flash Drive ครับสามารถต่อ Flash Drive เอาไปเล่นเพลงพวกไฟล์ MP3 ไฟล์เว็บเล่นได้หมดเลยนะครับผมแอดแมวไปเล่นมาเรียบร้อยไฟล์ที่บิตเรทสูงไฟล์50-60 เมกก็ไม่มีปัญหานะครับผมเล่นได้สบายใจหายห่วงไม่มีอาการกระตุกด้วยครับแล้วก็ช่องทางที่4ช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะอยู่ที่ช่อง USB ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเขาสามารถต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อเอาไปใช้งานตัวแดกโหมดได้ด้วยหรือว่าซาวการ์ดโหมดนะครับผมก็ถือว่ามีมาให้4ช่องทางครบเลยสำหรับแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมก็จะเหมือนกับตัว AS21P ครับแล้วก็จะมีมากกว่าตัว APTX3 ครับผม
ต่อมาเรามาดูที่ฟอนต์พาเนลหรือว่าแผงที่อยู่ฝั่งด้านหน้าครับก็จะเป็นจุดที่ปุ่ม Volume VR หรือว่าปุ่ม Knock เข้าอยู่กันนะครับซึ่งแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขาจะเป็นแอมจิ๋วระบบ 2.0 ที่มีภาคปีโทนเป็นระบบ 2.1 Channel ครับเขาก็เลยมีมาให้5ปุ่มเหมือนพวกแอมจิ๋วระบบ 2.1 Channel ทั่วไปครับเดี๋ยวแมวก็จะไล่จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาให้ได้ดูกัน2ปุ่มนี้ก็จะเป็นของตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม Frequency EQ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม Volume ของซับซึ่งเวลาคุณใช้งานเฉพาะ RL 2 ปุ่มนี้มันจะไม่มีผลนะครับเพราะว่า2ปุ่มนี้มันจะมีผลก็ต่อเมื่อคุณเอาแอมป์จิ๋วขับซับแยกมาต่อไว้ขับซับนะครับผมเพราะว่าไอตัว2ปุ่มเนี้ยมันจะไว้ปรับใน2ตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับ2ปุ่มนี้ก็จะเป็นของตัว RL Channel ครับปุ่มนี้ก็จะไว้ปรับตัวเสียงแหลมปุ่มนี้ก็จะไว้ปรับตัวเสียงเบสครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่ม Main Volume ครับสำหรับปุ่ม Main Volume มันจะไม่ได้แยกอิสระอย่างที่หลายๆคนอยากได้นะครับผมเพราะว่าหลายๆคนอยากได้คุณก็จะอยากได้ปุ่มเนี้ยเอาไว้ปรับแค่ความดังของตัว IL ใช่ไหมครับผมแต่ว่าแอมจิ๋วซับ600ตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนพวกแอมจิ๋วระบบ 2.1 ทั่วไปของทางแบรนด์ Wuxia Dio นะครับผมเหมือนกับพวก ST21 TB21 APDX1 A21P หรือว่า APDX3 ครับก็คือว่าเวลาคุณหมุนวอลลุ่มเมนวอลลุ่มขึ้นลงนะครับผมมันก็จะส่งผลทั้งตัวความดังของตัวลำโพงซับแล้วก็ลำโพง RL นะครับผมเอาง่ายๆมันก็เหมือนพวก MGU 2.1 ทั่วไปของทางแบรนด์ Wuxia Dio นั่นแหละครับผมมันไม่ได้แยกกันนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับแอดมินก็อยากให้มันแยกเหมือนพวกซีรีส์ XY หรือว่าทางแบรนด์ JPS ที่เขาทำกันนะครับผมเพราะว่าพวกนั้นเขาก็จะแยกความดังของตัว RL แล้วก็ความดังของตัวลำโพงซับแบบว่าอิสระจากกันเลยนะครับผมแต่ว่า MGU ตัวเนี้ยก็ยังไม่ได้ทำแบบนั้นมานะครับผมอันนี้แอดมินต้องบอกไว้ก่อนแล้วก็ปุ่ม Main Volume ของ MGU ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่ปุ่มบล็อกแบ็กนะครับผมก็คือว่าเวลาคุณจ่ายไฟเข้าไปปุ๊บมันก็จะติดขึ้นมาเลยนะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากจะเปิดปิดก็ให้คุณมากดแช่ที่ปุ่มวอลลุ่มตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นการเปิดปิดเครื่องครับหรือว่าเมื่อคุณเล่นเพลงอยู่แล้วคุณกดลง1ครั้งมันก็จะเป็นการเพย์พอสนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่ากด2ครั้งมันก็จะเป็นการเลื่อนเพลงไปด้านหน้าครับกด3ครั้งมันก็จะเป็นการเลื่อนเพลงกลับไปด้านหลังนะครับผมฟังก์ชันลูกเล่นมันก็จะเหมือนกับพวกแอมจิ๋ว AS21P เด๊ะๆเลยนะครับผมมันก็จะเป็นปุ่มที่มัลติฟังก์ชันนะครับผมสามารถกดเลื่อนเพลงไปหน้าถอยหลังได้เวลาคุณจะใช้งานแฟลชไดรฟ์ก็จะง่ายหน่อยนะครับผมแต่ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยไม่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดผ่านตัวปุ่มตรงนี้ได้นะครับผมเวลาคุณจะเปลี่ยนโหมดคุณต่อบลูทูธกับ AUXทิ้งไว้พร้อมกันเนี่ยคุณก็ต้องเข้าแอปไปเปลี่ยนโหมดเอานะครับผมอันนี้แอนแมวเสียใจมากนะครับแอนแมวก็อยากได้ปุ่มเปลี่ยนโหมดที่มันอยู่กับไอตัวปุ่ม Main Volume หรือว่ามีปุ่มคันโยกเหมือนพวก AS21 หรือว่า HT21 อะไรแบบนี้นะครับผมมันจะได้ใช้แบบว่าชีวิตง่ายหน่อยอันนี้ก็ใช้ชีวิตยากนิดนึงนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับตัวฟอนต์พาเนลนะครับผมก็ถือว่ามีให้เหมือนพวกแอมจิ๋วทั่วไปในท้องตลาดนะครับผมก็จะเหมือนกับตัว AS21P เด๊ะๆเลยครับผมต่อมาเรามาดูที่ Back I/O Panel หรือว่าช่องเชื่อมต่อที่อยู่ฝั่งด้านหลังกันนะครับเดี๋ยวอันแมวก็จะไล่จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาซ้ายสุดก็จะเป็นช่อง AUX 3.5 มิลครับก็จะไว้ต่อ Input สัญญาณจากคอมพิวเตอร์จากมือถือจากมิกเซอร์ครับถัดมาก็จะเป็นช่อง USB Flash Drive ที่เอาไว้ต่อตัว Flash Drive เล่นเพลงหรือว่าคุณจะเชื่อมต่อสาย USB ไปเข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานตัว Sound Card Mode หรือว่าตัว DAC Mode ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเทอร์มินอลที่เอาไว้เชื่อมต่อตัวตู้ลำโพงครับก็จะมีมาให้2คู่ครับเพราะว่า M จุดตัวเนี้ยมันก็จะเป็นระบบ 2.0 นะครับเขาก็จะมีคู่ R แล้วก็คู่ L มาให้ครับซึ่ง2ช่องตรงนี้นะครับผมมันก็จะรองรับกำลังขับสูงสุดที่เป็นวัตต์ IMS อยู่ที่ข้างละ300วัตต์อยู่ที่โหลด4โอห์มนะครับผมแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยคุณสามารถลงตัวค่า impedance หรือว่าความต้านทานได้ต่ำสุดประมาณสัก3โอห์มนะครับผมเพราะว่า IC ที่เขาใช้อยู่บนแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเขาก็จะเป็น IC TBA 3255ครับ IC TBA 3255มันสามารถลง RL ข้างละ3โอห์มได้นะครับผมแล้วก็กำลังขับที่อันแมวบอกว่าข้างละ300วัตต์คุณก็ต้องใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่48-50โวลต์นะครับผมไม่ใช่ว่าไปใช้18โวลต์ไปใช้24โวลต์ไปใช้30โวลต์แล้วมันจะได้กำลังขับสูงสุดนะครับคุณต้องใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่48-50โวลต์แล้วก็โหลดอยู่ที่ข้างละ 3-4 โอห์มนะครับคุณก็จะได้กำลังอยู่ที่ข้างละ300วัตต์นะครับผมแล้วก็2ช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่เอาไว้ต่อไฟเลี้ยงนะครับก็จะมีทั้งตัวเทอร์มินอลบวกลบแล้วก็ตัวแจ็ค DC ขนาด 5.5 คูณ 2.5 มาให้นะครับผม
ซึ่งการรองรับไฟเลี้ยงของเขาก็จะรองรับไฟเลี้ยงตั้งแต่ย่าน18โวลต์ถึง50โวลต์ครับซึ่งแอดมิวก็แนะนำว่าให้ใช้งานประมาณสัก48-50โวลต์ไปเลยนะครับผมถ้าหากว่าคุณจะเอากำลังขับสูงสุดนะหรือว่าลำโพง RL ของคุณเนี่ยมันตัวเล็กนิดเดียวนะครับผมเช่น4นิ้ว3นิ้ว5นิ้วหรือว่า 6.5 นิ้วเนี่ยคุณใช้แค่ประมาณ24-30โวลต์ก็เพียงพอนะครับเพราะว่าแอดมิวเอาไปลอง30โวลต์มาแล้วกับตัวดอกลำโพง6นิ้วครึ่งเนี่ยมันก็จะดังเกินไปนะครับแอดมิวก็ต้องลดไฟมาเหลือที่24โวลต์นะครับผมเพราะว่าแรงดันยิ่งมากกำลังขับยิ่งสูงนะครับผมถ้าหากว่าคุณจะกำลังขับสูงสุดก็จัดไปเลยครับ48-50โวลต์หรือว่าลำโพงคุณตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยก็ใช้24โวลต์ก็ได้นะครับผมเพราะว่าจุดนี้มันแรงมากครับคุณไม่จำเป็นต้องใช้ไฟเต็มครับถ้าหากว่าลำโพงของคุณมันเล็กนะครับผมเดี๋ยวดอกมันจะขาดกันก่อนครับเพราะว่าดอก 3-4 นิ้วเนี่ยมันกินกำลังน้อยมากครับคุณไม่ต้องไปอัดเยอะแยะอะไรมันมากมายครับเดี๋ยวมันจะขาดกันก่อนครับประมาณนี้ครับสำหรับตัว Back IO Panel ก็ถือว่ามีให้เหมือนพวกแอมป์จิ๋วระบบ 2.0 ทั่วไปนะครับผมซึ่งมันจะไม่มีช่องซับนะถ้าหากว่าคุณจะขับซับคุณก็ต้องไปต่อแอมป์จิ๋วขับซับแยกกันเอาเองนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับตัว Back IO Panel ก็ประมาณนั้นครับสำหรับเรื่องฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานทั้งหมดของแอมจิ๋ว ZK Sub 600เดี๋ยวต่อไปเราไปดูเรื่องที่2กันเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนบอร์ดตัวนี้เดี๋ยวก่อนอื่นนั้นมาก็ต้องขอแกะตัว Heatsink ออกให้ดูกันก่อนนะครับผมคุณก็จะได้เห็นตัวหน้าตาของ IC ขยายชัดๆเดี๋ยวมาขอแกะ Heatsink สักครู่โอเคครับแม่ก็ได้ทำการแกะ Heatsink ออกมาเรียบร้อยอันนี้ก็คือหน้าตาของตัว PCB ของบอร์ด ZK Sub 600ครับแล้วก็หน้าตาของตัว Heatsink เขาก็จะเป็น Heatsink อลูมิเนียมสีดำขัดเสี้ยนแบบนี้นะครับผมก็จะเป็น Heatsink แบบเดียวกับที่อยู่บนพวกแอมจิ๋ว ZK 302 ZK 602หรือว่า ES21P APTX 3ครับแต่ว่าเขาก็จะไม่มีพัดลมมาให้นะครับผมซึ่งคุณก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเอามาขับแค่ตัวกลางแหลม RL เนี่ยมันไม่ได้ร้อนอะไรอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าพวกดอกเสียงกลางมันไม่ได้กินกำลังมันไม่ได้กินวัตต์เยอะแยะอะไรมากมายครับแค่ Heatsink ธรรมดาไม่มีพัดลมมันก็เอาอยู่สบายๆหายห่วงแล้วนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปโมพัดลมนะครับหรือว่าถ้าหากว่าคุณกลัวมันร้อนเนี่ยคุณก็ไปหาพัดลมมาติดแค่นั้นนะครับผมมันก็จบแล้วครับสำหรับ MG ตัวนี้ซึ่ง SML เอาไปเทสมาเรียบร้อยมันไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลยนะครับผมคุณก็สบายใจหายห่วงได้ครับเริ่มต้นเรามาดูที่ IC ขยายของ MG ตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับ IC ขยายที่เขาให้มาก็จะมีเพียงแค่1ตัวนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้ซึ่ง IC ตัวนี้ก็จะมีรหัสว่า TPA 3255ครับโดย TPA 3255ก็จะอยู่บนพวกแอมจิ๋ว ZK 302 ZK 602 ZK APTX 3 ZK AS21P อะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่ง IC ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น IC ที่มีกำลังขับสูงที่สุดนะครับผมสำหรับ IC เบอร์นี้เขาก็จะเป็นของบริษัท Texas Instruments นะครับผมซึ่งบริษัท Texas ก็จะเป็นของสัญชาติอเมริกานะครับผมถึงแม้ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยจะเป็นแอมจิ๋วของจีนแต่ว่า IC ขยายไม่ใช่ของจีนนะครับ IC ขยายเป็นของบริษัทอเมริกานะครับผมสำหรับ IC เบอร์นี้ก็จะเป็น IC Card D ครับเดี๋ยวเรามาดูที่กำลังขยายของ IC เบอร์นี้กันเลยนะครับผมดูที่ค่าความเพี้ยน 10% กันก่อนสำหรับ IC เบอร์นี้นะครับผมถ้าหากว่าต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอนะครับผมเอาไปลงข้างละ4โอห์มไฟเลี้ยงอยู่ที่50โวลต์เนี่ยก็จะได้กำลังขับอยู่ที่ข้างละ315วัตต์นะครับผมซึ่งแอมจิ๋ว ZK Sub 600ตัวเนี้ยเขาก็จะต่อวงจรของ IC มาเป็นสเตอริโอด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าหากคุณเอาไปลงข้างละ8โอห์มก็จะได้กำลังขับอยู่ที่ข้างละ180วัตต์นะครับผมแต่ถ้าหากว่า IC เบอร์นี้เขาบิดโมโนมาเป็น2โอห์มนะครับผมก็จะได้กำลังขับรวมอยู่ที่600วัตต์นะครับแต่ว่าซับ600มันไม่ได้บิดโมโนมานะครับมันต่อมาเป็นสเตอริโอครับผมแล้วก็มาดูที่ค่าความเพี้ยน 1% กันนะครับสำหรับค่าความเพี้ยน 1% ถ้าหากว่าต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอลงข้างละ4โอห์มไฟเลี้ยง50โวลต์เนี่ยก็จะได้กำลังขับอยู่ที่255วัตต์ครับหรือว่าถ้าหากคุณเพิ่มค่าอิมพีแดนซ์ขึ้นไปเป็น8โอห์มก็จะได้กำลังขับอยู่ที่ข้างละ150วัตต์นะครับผมหรือว่า IC เบอร์นี้ถ้าหากว่าต่อวงจรมาเป็นโมโน
เอาไปลงอยู่ที่2โอห์มก็จะได้กำลังขับอยู่ที่495วัตต์นะครับผมคุณก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นค่าความเพี้ยน 1% มันก็ยังได้กำลังขับที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมแล้วก็ IC เบอร์เนี้ยเขาก็จะรองรับไฟเลี้ยงตั้งแต่ย่าน18โวลต์ถึง 53.5 โวลต์ครับการที่แอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเขาเซตมาอยู่ที่ไม่เกิน50โวลต์ก็ถือว่าสบายๆหายห่วงนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ได้ถึงเพดานของเขาเลยนะครับผมคุณใช้แบบว่า48โวลต์50โวลต์มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ว่าอย่าใช้ต่ำกว่า18โวลต์นะครับผมเพราะว่าถ้าหากคุณไปใช้ประมาณ12โวลต์16โวลต์อะไรแบบนี้นะครับแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยมันก็จะยังไม่ทำงานนะครับผมคุณต้องใช้อยู่ที่18โวลต์ขึ้นไปแอดแมวก็แนะนำว่าให้ใช้ขั้นต่ำประมาณสัก24โวลต์สำหรับแอมป์จิ๋วตัวนี้ครับแล้วก็แอดแมวก็จะมีตัวกราฟแรงดันต่อกำลังขับมาให้ดูด้วยนะครับผมว่าคุณใช้ไฟแรงดันเท่านี้คุณก็จะได้กำลังขับที่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับผมคุณก็ดูได้ตามกราฟ2กราฟนี้กันเลยนะครับผมซึ่ง2กราฟนี้ก็จะเป็นของตัวสเตดิโอนะครับผมก็คือจะอยู่บนแอมป์จิ๋ว ZK Sub 600ตัวนี้แหละครับผมคุณก็ใช้ไฟเลี้ยงตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องกระแสแอดแมวก็แนะนำว่าให้ใช้ตัวแหล่งจ่ายไฟที่มีกระแสไม่ต่ำกว่า15แอมป์ขึ้นไปนะครับผมสมมุติว่าเป็น50โวลต์คุณก็ใช้เป็น50โวลต์15แอมป์นะครับผมมันก็จะได้กำลังขับสูงสุดของแอมป์จิ๋วตัวนี้แล้วครับประมาณนี้ครับสำหรับสเปค IC ของแอมป์จิ๋วตัวนี้ต่อมาเรามาดูที่ภาคปีโทนหรือว่าภาคเตรียมสัญญาณของแอมป์จิ๋วตัวนี้กันนะครับซึ่งภาคเตรียมสัญญาณก็จะเป็นภาคปรุงแต่งสัญญาณแล้วก็จัดการเกณฑ์ขยายก่อนที่จะส่งเข้าไปยังตัวภาค Power Amp ครับสำหรับภาคปีโทนของเขานะครับเขาก็จะใช้ออฟแอมในการปรุงแต่งสัญญาณเสียงแล้วก็เพิ่มเกณฑ์ขยายอยู่ทั้งหมด6ตัวนะครับผมก็คือ1 2 3 4 5 6ซึ่งจะเป็นตัว IC 8 ขานะครับสำหรับตัวออฟแอมแล้วก็ออฟแอมของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบอร์532นะครับผมซึ่ง5532ก็จะคนละเบอร์กับที่อยู่บนพวกแอมจิ๋ว ZK-A21P หรือว่า ZK-APX3 นะครับผมซึ่งเสียงที่แอดแมวไปฟังมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนแอมจิ๋ว2ตัวนั้นเด๊ะๆนะครับผมมันก็จะมีความต่างอยู่เล็กน้อยครับแต่ว่ามันจะต่างเยอะขนาดไหนคุณก็รอฟังท้ายคลิปกันได้นะครับแล้วก็ตัวคาปาคัพปิ้งสัญญาณที่เขาให้มาก็จะเป็น Audio Gate ด้วยนะครับโดยจะเป็นของทางแบรนด์เอลลัมครับความจุก็10ไมโครฟาราด50โวลต์ก็ถือว่าภาคบีโทนของเขามันก็ค่อนข้างที่จะดูดีอยู่นะครับผมไม่ได้ดูแย่ครับเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ให้คาปา Audio Gate มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวภาค Power Amp นะครับเขาก็จะมีตัวคาปาสำรองไฟอยู่ข้างละ3ตัวนะครับสำหรับคาปาสำรองไฟของเขานะครับก็จะเป็นของทางแบรนด์ Wuxi Audio เองนะครับผมก็จะมีขนาดอยู่ที่ 1,000 ไมโครฟาราด63โวลต์ทั้ง6ตัวเลยครับซึ่งแอมป์จิ๋วรุ่นใหม่ๆรุ่นปัจจุบันของทางแบรนด์ Wuxi Audio เขาก็จะได้คาปาเป็นสีทองแล้วก็จะเป็นของทางแบรนด์ Wuxi Audio เองนะครับผมแล้วก็พวกแอมจิ๋วปลอมรุ่นใหม่ๆที่แอดแมวสังเกตมานะเขาก็จะเริ่มทำตัวคาปาสีทองตามของแท้แล้วนะครับผมแต่ว่ามันจะคนละยี่ห้อนะแอดแมวก็แอบไปซื้อบางตัวที่เป็นของปลอมแล้วก็ได้คาปาสีทองมาแล้วนะครับคุณก็รอดูรีวิวกันได้นะครับว่าของปลอมคาปาสีทองมันจะได้ขนาดไหนครับผมของปลอมนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับทุกวันนี้แล้วก็ตัวไฟเลี้ยงเขาก็จะมีไดโอดมาให้นะครับกันต่อขั้วผิดเป็นไดโอดตัวใหญ่แล้วก็ภาคลดแรงดันไฟเขาก็จะให้ตัว IC regulator มา2ตัวครับตัวนี้กับตัวนี้เบอร์ตัวเล็กก็ตามนี้เลยครับผมส่วนเบอร์ตัวใหญ่ก็ตามนี้ครับประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์ที่อยู่ตรงภาค Power Amp แล้วก็เรามาดูที่ภาคกรองความถี่กันนะครับสำหรับตัวขดลวดนะครับเขาก็จะให้ขดลวดที่เป็นเหมือนพวก AS21P หรือว่า APX3 มานะครับสำหรับเบอร์ก็ตามนี้เลยแล้วก็คาปาที่อยู่หลังขดลวดก็จะเป็นคาปาตัวนี้นะครับผมแอดแมวก็ไม่เห็นเบอร์ครับเห็นแต่ยี่ห้อก็จะเหมือนกับ APX3 นะครับเท่าที่แอดแมวสังเกตดูแล้วก็เรามาดูที่ข้างล่างตัวบอร์ดกันนะครับสำหรับข้างล่างตัวบอร์ดก็เรียบๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรแล้วครับเพราะว่าอุปกรณ์ส่วนมากมันก็ไปอยู่ด้านบนหรือว่าด้านหน้านะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ประเภท SMD ครับด้านล่างก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมเรียบๆประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์คอมโพเนนต์แอดแมวก็มองว่าแอมจิ๋ว ZK Sub 600ก็มีเนื้องานที่ค่อนข้างดูดีเหมือนพวกแอมจิ๋ว 2.0 2.1 ทั่วไปของทางแบรนด์ Wuxi Audio นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรน่าติครับแล้วก็แอดแมวไปใช้งานมามันก็ไม่เจอปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนตัวบอร์ดต่อมาเรามาดูเรื่องที่3กันนะครับสำหรับเรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องลูกเล่นพิเศษสำหรับลูกเล่นพิเศษของแอมจิ๋วเนี่ยเขาก็จะมีอยู่3ช่องทางนะครับผมช่องทางแรกก็จะอยู่ที่ช่อง3พิน2ช่องตรงนี้นะครับผมซึ่ง2ช่องตรงนี้ก็จะเอาไว้ต่อพวกปีไมค์ปีโทนหรือว่าบลูทูธแยกนะครับผม
แล้วก็ช่องที่2ก็จะอยู่ที่ช่อง3พินฝั่งด้านซ้ายด้านบนนะครับซึ่งช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องซับเอาท์ครับที่จะไว้ต่อพวกแอมป์จิ๋วขับซับที่คุณจะเอามาขับซับช่วยแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมเช่นพวก ZK302 ZK602 หรือว่าตัวแซม200นะครับผมคุณก็สามารถนำมาต่อที่ช่อง3พินตรงนี้ได้นะครับหรือว่าคุณจะไปต่อพวกแอมบ้านแอมรถยนต์แอมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมขอแค่มันรองรับพวกสัญญาณ AUX RCA คุณสามารถนำตัว3พินไปแปลงเป็นสัญญาณแบบนั้นได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสัญญาณชุดเดียวกันนะครับเดี๋ยวอันแมวก็จะมีสาธิตวิธีการต่อคร่าวๆในคลิปนี้ให้ได้ดูด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องทางที่3ก็จะอยู่ที่ช่อง2พินด้านล่างตรงนี้นะครับด้านล่างไอตัวซับเอาซึ่งช่อง2พินด้านล่างซับเอาเนี่ยมันก็จะเป็นช่องใหม่นะครับช่องตรงนี้ก็จะเอาไว้ต่อกับแอมจิ๋วขับซับที่มันมี2ช่องตรงนี้เหมือนกันนะครับผมมันจะเป็นช่องที่เอาไว้ต่อแบบว่าเปิดปิดสัญญาณกันตุ๊บนะครับผมก็คือว่าสั่งแอมลองให้มันทำงานหรือว่าหยุดทำงานบางช่วงนะครับมันจะไม่เจอเสียงตุ๊บนะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยฮูชิเขาก็ยังไม่ได้ออกแอมจิ๋วที่มันรองรับไอตัวช่อง2พินตรงนี้มานะครับคุณก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับผมว่าเขาจะออกมาตอนไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ออกมาแอนแวร์ก็ไม่รู้ว่าจะสาธิตต่อให้ดูยังไงนะครับผมเอาเป็นว่าในอนาคตเดี๋ยวแอนแวร์ก็จะมาสาธิตการใช้งานไอตัวช่อง2พินด้านล่างซับเอาตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเท่าที่แอนแวร์ไปลองกับพวกแอมจิ๋วขับซับมาแล้วมันก็ไม่เจอแบบว่าเสียงตุ๊บนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว ZK302 ZK602 แอนแวร์ไปลองมาหมดแล้วไม่ว่าจะตอนเปิดปิดเครื่องหรือว่าตอนกดหยุดเพลงเล่นเพลงมันก็ไม่มีเสียงตุ๊บออกแอมจิ๋วที่มันเป็นแอมจิ๋วขับซับแต่อย่างใดนะครับอันนี้คุณก็สบายใจหายห่วงนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ตัวช่อง2พินด้านล่างที่มันเป็นช่องกันตุ๊บก็ได้นะครับผมเอาไว้ใช้กรณีที่มันเจอตุ๊บก็แล้วกันนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้ในแอมจิ๋วรุ่นใหม่ๆที่จะเปิดตัวมาหลังจากนี้นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับลูกเล่น3อย่างที่แอดแมวจะพูดให้ฟังนะครับแล้วก็ก่อนที่แอดแมวจะไปสาธิตวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมให้กับแอมจิ๋ว ZK Sub 600แอดแมวก็จะมาอธิบายคอนเซปต์เกี่ยวกับการใช้งานช่องเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมให้ได้ฟังกันก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าแอดแมวไม่อธิบายบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมสำหรับมือใหม่เพราะว่าบางทีมือใหม่เข้ามาเนี่ยคุณอาจจะตอบผิดต่อถูกนะครับผมทางโรงงานทางวูชิเขาก็ไม่ได้บอกมาแบบว่าอย่างละเอียดแอดแมวก็จะมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้กันนะครับอันดับแรกนะครับผมคุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวสัญญาณเสียงนะครับมันก็จะวิ่งออกมาจากตัวชิปบลูทูธเป็นอย่างแรกนะครับผมไม่ว่าคุณจะอินพุตสัญญาณผ่านบลูทูธ AUX USB Flash Drive USB DAC Mode อะไรก็ช่างนะครับผมมันก็จะมาผ่านในตัวชิปบลูทูธกันก่อนนะครับแล้วก็สัญญาณมันก็จะออกมาจากตัวชิปบลูทูธนะครับมันก็จะเป็นสัญญาณ RL แล้วก็กาวนะครับผมมันก็จะวิ่งไล่ข้างลงมาแล้วก็จะมาผ่านในตัวช่อง3พินด้านบนครับแล้วก็พอผ่านช่อง3พินด้านบนเสร็จแล้วมันก็จะมาผ่านในตัว R0 โอห์ม3ตัวนะครับผมซึ่ง R0 โอห์ม3ตัวมันก็จะมีหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างโซนด้านบนกับโซนด้านล่างนะครับผมพอผ่านในตัว R3 ตัวเสร็จแล้วมันก็จะมาผ่านในตัวช่อง3พินด้านล่างนะครับจากนั้นก็ค่อยเข้ามายังที่ตัวภาคปีโทนนะครับผมเวลาคุณจะใช้งานตัวบลูทูธแยกใช่ไหมครับผมคุณก็ต้องตัดบลูทูธเดิมๆออกจากเครื่องกันก่อนวิธีการตัดก็ไม่ยากนะครับให้คุณหาหัวแร้งมาจี้ R3 ตัวออกนะครับผมเอามันออกไปเลยนะครับเราไม่ได้ใช้งานมันครับถ้าหากว่าคุณอยากดูวิธีการเอาออกยังไงคุณก็ไปดูในคลิปนี้กันได้นะครับผมแอดแมวก็แนะนำวิธีการเอาไว้ตัว R0 โอห์ม3ตัวนี้ออกไปเรียบร้อยนะครับผมซึ่งมันก็จะเหมือนกับ AS21P หรือว่า ZK302T ที่แอดแมวรีวิวไปก่อนหน้านี้เด็ดๆเลยนะครับผมแต่ว่าแอมจิ๋วบางตัวรุ่นใหม่ๆที่ออกมาณตอนนี้เขาก็จะให้มาเป็นตัวสวิตช์3ตัวนะครับผมมันก็คืออันเดียวกันแหละครับแต่ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขาก็จะให้มาเป็น R0 โอห์มแทนนะครับผมแอดแมวก็ไม่เข้าใจนะทำไมไม่ให้มาเป็นสวิตช์เหมือนแอมจิ๋วรุ่นอื่นๆนะครับอันนี้ขอตินิดนึงก็แล้วกันนะครับผมหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีแบบว่าจุดที่ให้ยึดสวิตช์นะครับเขาก็เลยทำแบบนี้มานะครับอันนี้แอดแมวก็ไม่คอนเฟิร์มนะแต่คิดว่ามันอาจจะไม่มีจุดนะครับผมแล้วก็จุดที่เขาให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ลึกนิดนึงนะครับคุณก็ต้องระวังนิดนึงนะเวลาคุณจี้ตัว R0 โอห์ม3ตัวนี้ออกบางทีมันอาจจะไปจี้โดนอุปกรณ์รอบข้างจี้โดนพวกลายปิ้นวงจรหรือว่าจี้โดนในตัวแจ็ค3พินตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับระวังนิดนึงนะเวลาเอาออกครับประมาณนี้ครับแล้วก็พอคุณเอาออกเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการตัดสัญญาณไม่ให้ไอตัวสัญญาณที่ออกมาจากชิปบลูทูธมันลงมาด้านล่างนะครับเสียงมันก็จะหายไปเลยนะครับผมก็เหมือนกับคุณไม่ให้สัญญาณไอตัวบลูทูธเดิมๆมันลงมาด้านล่างนะครับ
พอคุณตัดสัญญาณเสร็จสิ้นปุ๊บคุณจะต่อบลูทูธแยกใช่ไหมครับคุณก็บลูทูธแยกเชื่อมต่อลงมาที่ช่องด้านล่างได้เลยนะครับผมเพราะว่าบลูทูธเดิมๆของเครื่องเนี่ยมันก็จะไม่ลงมาด้านล่างแล้วครับแต่ว่ามันก็ยังทำงานอยู่นะครับผมคุณก็ยังเห็นชื่อบลูทูธอยู่แค่ว่าคุณไม่สามารถใช้ตัวบลูทูธเดิมๆได้ครับแล้วก็คุณไม่สามารถใช้งานช่อง AUX หรือว่า USB Flash ได้ด้วยนะครับผมเพราะว่า2ช่องตรงเนี้ยมันก็จะมาวิ่งผ่านบลูทูธเหมือนกันนะครับผมมันก็จะไม่วิ่งผ่านในตัวชิปคอนโทรลที่เป็นชิป JL ครับคุณก็ต้องไปต่อพวก USB Flash Drive หรือว่า AUX ผ่านบลูทูธแยกเพียงเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการใช้งานบลูทูธแยกหรือว่าคุณจะใช้งานในส่วนของตัวปีไมค์ปีโทนนะครับผมสมมุติว่าคุณก็จะใช้บลูทูธเดิมๆของเครื่องใช่ไหมครับการใช้งานตัวปีไมค์ปีโทนเนี่ยคุณก็ต้องวนสัญญาณนะครับผมคุณไม่สามารถเอาปีไมค์มาจ้ำเข้าตรงๆได้เลยนะครับเพราะว่าสัญญาณมันก็จะทับซ้อนกันนะครับสัญญาณมันก็จะชนกันก็ให้คุณวนสัญญาณกันก่อนนะครับผมก็คือว่าคุณก็ต้องต่อสัญญาณออกจากช่องด้านบนนะครับเพราะว่าด้านบนมันก็จะเป็นเอาต์พุตของตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับผมพอคุณเอาไอ้ตัว R0 โอห์มออกปุ๊บไอ้ช่องด้านบนเนี่ยมันจะเป็นเอาต์พุตที่ส่งออกไปยังพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปีไมค์ปีโทนช่องด้านล่างมันก็จะเป็นอินพุตที่ส่งมายังไอ้ตัวภาคปีโทนนะครับผมก็คือว่าให้คุณส่งสัญญาณจากช่องด้านบนไปเข้ายังปีไมค์ปีโทนแล้วก็เอาสัญญาณจากปีไมค์ปีโทนกลับมาเข้ายังช่องด้านล่างนะครับผมคอนเซปต์ก็มีแค่นี้เลยนะครับผมแมวอธิบายไปคุณอาจจะงงๆใช่ไหมครับผมแต่ว่าไม่เป็นอะไรครับเดี๋ยวแมวก็จะสาธิตวิธีการเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งให้ได้ฟังกันอยู่นะครับแล้วก็ถัดมาเรามาดูที่ช่องซับเอาท์นะครับสำหรับช่องซับเอาท์ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับซับเอาท์ก็จะเป็นการดึงสัญญาณออกจากตัวภาคปีซับที่อยู่ในตัวภาคปีโทนของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมมันก็จะดึงตัวภาคปีซับไปเข้ายังพวกแอมจิ๋วระบบ 1.0 2.0 ทั่วไปนะครับที่มันเป็นแอมฟูลเลนซ์มันก็จะขับเป็นตัวแอมจิ๋วขับซับไปเลยนะครับผมคอนเซ็ปต์ก็มีแค่นี้เลยครับผมแดนแมวก็จะแนะนำวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมให้ได้ดูกันอยู่นะครับผมคุณก็ไปรับชมกันได้เลยครับผมโอเคครับมาดูวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมให้กับแอมจิ๋ว ZK Sub 600กันนะครับโดยอุปกรณ์เสริมที่แมวนำมาเชื่อมต่อก็จะมีอยู่3อุปกรณ์ด้วยกันครับอุปกรณ์แรกก็จะเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกครับหรือว่าโมดูลรับสัญญาณบลูทูธอุปกรณ์ตัวที่2ก็จะเป็นตัวปีไมค์นะครับผมแอมก็จะเชื่อมต่อแบบวนสัญญาณให้ดูกันแล้วก็อุปกรณ์ที่3ก็จะเป็นแอมจิ๋วขับซับแยกนะครับผมถ้าหากว่าคุณไม่พอใจระบบ 2.0 คุณก็ไปหาแอมจิ๋วที่มันเป็นแอมจิ๋ว 1.0 2.0 มาต่อไปขับซับได้ด้วยนะครับผมแอมก็จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้ง3ให้ทุกคนได้ดูกันครับเริ่มต้นเรามาดูอุปกรณ์ตัวแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือโมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกถ้าหากว่าคุณไม่พอใจตัวเสียงจากชิปบลูทูธเดิมๆที่ติดมากับเครื่องคุณก็ไปหาซื้อพวกโมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกดีๆมาใช้งานก็ได้นะครับผมอย่างตัวที่แมวยกมาก็จะเป็นของวูชิเองนะครับอย่างตัว ZK QCC 5125ครับโดยอันดับแรกนะครับผมคุณก็ต้องมาถอด R0 โอห์มออกกันก่อนนะครับผมที่เป็น R3 ตัวที่อยู่ข้างๆไอตัวช่อง3พินด้านบนครับเพราะว่าเราต้องตัดสัญญาณชิปบลูทูธเดิมๆออกจากเครื่องกันก่อนนะครับผมไม่งั้นคุณนำมาเชื่อมต่อใส่กันโดยที่ไม่ตัดไอตัวบลูทูธเดิมๆออกจากเครื่องเนี่ยเสียงมันจะชนกันนะครับผมพอคุณถอด R0 โอห์มออกเสร็จปุ๊บนะครับผมก็ให้คุณมาดูที่โมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกของคุณนะครับมันจะมีตัวช่องเอาต์พุตอยู่นะครับผมเขาก็จะเขียนว่า audio out ก็ให้คุณนำสาย3พินนะครับมาเชื่อมต่อเข้าที่ช่อง audio out นะครับซึ่งตัว ZK QCC 5125มันก็จะอยู่ที่ช่องตรงกลางพอคุณเชื่อมต่อเสร็จสิ้นก็ให้คุณนำอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาเชื่อมต่อเข้าที่ช่องด้านล่างนะครับ3พินช่องด้านล่างนะแค่นี้ครับคุณก็จะใช้งานตัวโมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกได้แล้วนะครับผมวิธีก็ง่ายดายมากนะครับผมเชื่อมต่อแค่นี้ครับแต่อย่าลืมนะครับผมคุณอย่าลืมจ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัวโมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกด้วยนะครับเพราะว่าไอช่อง3พินหรือว่าเส้น3พินที่แมวโยงมาเนี่ยมันเป็นแค่สัญญาณเสียง RGL นะครับมันไม่รวมไฟเลี้ยงนะคุณก็ต้องไปต่อไฟเลี้ยง12โวลต์20โวลต์ให้กับตัวโมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกด้วยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกต่อมาดูอุปกรณ์ที่2กันนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่2ก็จะเป็นการเชื่อมต่อปีใหม่เข้ากับตัว MJIL ZK Sub 600กันนะครับสำหรับตัวปีใหม่ที่แมวหยิบมาก็จะเป็น ZK Amp ครับโดย ZK Amp ก็จะมีวิธีการเชื่อมต่อแบบวนสัญญาณนะครับผมก็คือว่าคุณก็ต้องยิงสัญญาณออกจากชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องเข้ามายังปีใหม่แล้วก็เอาสัญญาณจากตัวปีใหม่กลับมาเข้ายังเครื่องนะครับผมคุณไม่สามารถ
ยิงสัญญาณจากตัวปีใหม่เข้ามาเครื่องได้เลยนะครับเพราะว่าสัญญาณมันก็จะไปชนกับตัวสัญญาณเสียงจากตัวชิปบลูทูธนะครับคุณก็ต้องมาวนสัญญาณนะครับผมมันถึงจะสมบูรณ์แบบนะครับอันดับแรกนะครับผมก็ให้คุณมาถอดไอตัว R0 โอห์มออกกันก่อนนะครับผมเพราะว่าเราต้องตัดไม่ให้ตัวสัญญาณเสียงมันวิ่งลงมาด้านล่างครับเพราะว่าเราจะต้องเอาไอตัวสัญญาณเสียงไปวนที่ตัวปีใหม่นะครับผมพอคุณเอา R0 โอห์มออกแล้วก็ให้คุณนำสาย3พินนะครับมาเชื่อมต่อเข้าที่ช่องด้านบนครับจากนั้นก็ให้คุณเอาสาย3พินที่เชื่อมต่อมาจากช่องด้านบนมาเชื่อมที่ตัวปีใหม่นะครับสำหรับการเชื่อมก็ให้คุณเชื่อมลงที่ช่อง Audio In นะครับผมเพราะว่ามันจะเป็น Input พอคุณเชื่อมต่อมันก็จะเป็นแบบนี้ครับจากนั้นให้คุณเอาสาย3พินอีกเส้นหนึ่งนะครับมาเชื่อมต่อที่ตัวปีใหม่ที่ช่อง Output ครับก็จะอยู่ฝั่งด้านบนจากนั้นก็ให้เอากลับไปเชื่อมต่อเข้าที่ช่องด้านล่างของตัวแอมจิ๋วครับแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นแล้ววิธีการเชื่อมต่อตัวปีใหม่ ZK Amp เข้ากับตัวแอมจิ๋ว ZK Sub 600นะครับผมมันก็จะเป็นวิธีการวนสัญญาณครับก็คือว่ายิงสัญญาณออกจากตัวชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องผ่านช่องบนเข้ามายังตัวปีใหม่แล้วก็สัญญาณออกจากตัวปีใหม่กลับมาเข้าที่ตัวแอมจิ๋วครับหรือว่าในอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าหากว่าคุณมีตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกอย่างตัว QDC ตัวนี้นะครับผมคุณก็สามารถนำมาใช้ร่วมกับตัว ZK Amp หรือว่าตัวปีใหม่ตัวนี้ได้ครับถ้าหากว่าคุณไม่อยากใช้บลูทูธเดิมๆที่ติดมากับเครื่องนะครับคุณก็แค่เปลี่ยนนะครับผมก็ให้ถอดออกจากช่องบนเลยก็คือว่าเปลี่ยน Input ของตัวปีใหม่นะครับวิธีการก็ให้คุณเชื่อมต่อออกจากไอตัว Output ของตัวรับสัญญาณบลูทูธครับแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นแล้วหลักการนะครับก็คือว่ายิงสัญญาณออกจากตัวโมดูลรับสัญญาณบลูทูธเข้ามายังปีใหม่แล้วก็สัญญาณออกจากตัวปีใหม่กลับมาเข้าที่ตัวแอมจิ๋วครับช่องด้านบนก็ไม่ต้องไปใช้มันนะครับผมไอตัวชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ปิดตัวไปนะครับชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องเนี่ยมันก็ยังทำงานอยู่นะครับคุณไม่สามารถใช้พวก USB Flash Drive AUX ของตัวเครื่องได้เลยนะครับคุณก็ต้องมาใช้ที่ตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับผมเพราะว่าตัวบลูทูธเดิมๆที่ติดมากับเครื่องเนี่ยเราก็จะตัดมันออกไปจากไอตัวสารระบบแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องมาใช้ที่ตัวบลูทูธแยกเพียงเท่านั้นนะครับผมนี่ก็คือวิธีการเชื่อมต่อปีใหม่ครับต่อมาดูอุปกรณ์ที่3กันนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่3ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแอมจิ๋วเพื่อมาขับซับให้กับตัว ZK Sub 600กันนะครับสำหรับแอมจิ๋วที่แมวนำมาเชื่อมต่อก็จะเป็นตัว ZK 602ครับหรือว่าคุณมีพวก ZK 302 SAM 200มันก็เชื่อมต่อเหมือนกันได้เลยนะครับผมมันไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเลยครับผมหรือว่าคุณมีพวกแอมรถยนต์แอมบ้านคุณก็สามารถนำมาเชื่อมต่อได้นะครับเดี๋ยวแมวก็จะบอกวิธีการเชื่อมต่ออยู่ครับอันดับแรกนะครับผมถ้าหากว่าคุณใช้พวกแอมจิ๋วที่มันมีช่อง3พินอยู่แล้วก็ไม่ยากเลยนะครับผมก็ใช้แค่สาย3พินเส้นเดียวครับเสียบลงที่3พินช่องด้านบนฝั่งด้านซ้ายนะครับแล้วก็เอามาเข้าที่ตัวแอมจิ๋วขับซับได้เลยแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการเชื่อมต่อแล้วนะครับผมไม่ต้องไปใช้พวกวงจรเบสบูทก็ได้นะเพราะว่าแอนแมวไปลองมาเรียบร้อยสัญญาณที่ออกจากตัวภาคปีโทนที่มันเป็นตัวภาคปีซับเนี่ยมันก็แรงอยู่นะครับผมไม่ต้องไปใช้ตัวเบสบูทครับเพราะว่าถ้าหากว่าคุณไปใช้เบสบูทบางทีสัญญาณมันแรงเกินไปแอมอาจจะตัดหรือว่าเสียงอาจจะเพี้ยนบางย่านได้นะครับเพราะว่าพวกนั้นมันบูทเสียงให้ดังมากขึ้นก็จริงแต่ว่าบางทีมันจะบูทเยอะเกินไปจนเสียงมันเละนะครับผมแอนแมวก็แนะนำว่าให้คุณลองต่อตรงไปกันก่อนนะครับผมถ้าหากว่าคุณชอบก็โอเคถ้าหากว่าคุณไม่ชอบก็ค่อยไปหาพวกตัวเบสบูทมาเพิ่มแค่นั้นเลยนะครับผมนี่ก็คือวิธีการเชื่อมต่อครับถ้าหากว่าไอตัวแอมจิ๋วขับซับของคุณมันเป็นช่อง3พินอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าอีกกรณีนึงถ้าหากว่าแอมจิ๋วขับซับของคุณมันมีช่อง Input สัญญาณเป็น RCA หรือว่า AUX ก็ไม่ยากนะครับผมมันก็มีวิธีการอยู่ครับก็ให้คุณไปหาซื้อตัวแปลงแบบนี้มาใช้งานนะครับผมมันจะเป็นตัวแปลง3พิน to RCA แล้วก็ to AUX นะครับก็คือว่าแปลงจากตัว3พินเป็น RCA แล้วก็ AUX นะครับผมวิธีการใช้งานก็ไม่ยากครับเสียบเข้าที่ช่องด้านบนแล้วก็ถ้าหากว่าไอตัวแอมขับซับของคุณเนี่ยมันเป็น AUX คุณก็ไปหาไอตัวสาย AUX นะครับมาเชื่อมต่อเข้าที่ตัวแป้งจากนั้นก็เอาสาย AUX อีกฝั่งนึง
ไปเชื่อมต่อเข้าที่แอมจิ๋วขับซับแค่นี้เลยครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการเชื่อมต่อแล้วหรือว่าคุณใช้พวกแอมรถยนต์ใช่ไหมครับผมแอมรถยนต์มันก็จะเป็นตัว RCA คุณก็ใช้สาย RCA จากตรงเนี้ยไปเชื่อมต่อเข้าที่แอมรถยนต์ของคุณได้เลยนะครับผมแค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นวิธีการเชื่อมต่อตัวแอมจิ๋วขับซับแยกแล้วครับผมวิธีการก็ไม่ยากครับขอแค่คุณซื้อตัวแปลงแบบนี้มาใช้งานนะครับผมเพราะว่าไอตัวสัญญาณ3พิน RCA AUX มันเป็นสัญญาณ RGL อยู่แล้วนะครับผมมันเป็นสัญญาณเดียวกันแค่มันต่างกันแค่รูปแบบลักษณะของตัวแจ็คการเชื่อมต่อเฉยๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าพลิกแพลงแตกต่างอะไรมากมายครับประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อตัวแอมจิ๋วขับซับก็ไม่ยากนะครับก็ให้คุณลองไปประยุกต์กันดูนะครับว่าคุณจะใช้งานกับตัวเส้นลำโพงของคุณแบบไหนนะครับผมอันนี้ก็มาสาธิตให้ดูเบื้องต้นประมาณนี้ครับก็ประมาณนั้นครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมให้กับแอมจิ๋ว ZK Sub 600ถ้าหากว่าคุณอยากดูวิธีการที่ละเอียดมากกว่านี้คุณก็ไปดูในอุปกรณ์แต่ละตัวกันได้นะครับผมอย่างตัวโมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกคุณก็ไปดูตัว ZK QCC 5125ที่อันแมวรีวิวไปก่อนหน้านี้หรือว่าไปดูตัว ZK M ก็ได้นะครับอันแมวก็แนะนำวิธีการแบบว่าละเอียดยิบเลยหรือว่าอยากจะดูวิธีการเชื่อมต่อแอมจิ๋วขับซับที่เห็นมากกว่านี้คุณก็ไปดูรีวิวแยกในตัว SAM 200 ZK 302 ZK 602ก็ได้นะครับอันแมวก็แนะนำวิธีการเชื่อมต่ออย่างละเอียดไว้ในอุปกรณ์เสริมแต่ละตัวแล้วนะครับผมในคลิปนี้แอดแมวก็จะทำให้ดูคร่าวๆเท่านั้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่4กันเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องการเทสเสียงเพลงแอดแมวก็จะเอาแอมจิ๋วตัวเนี้ยไปต่อตัวเส้นลำโพงแล้วก็ไปเทสเสียงเพลงให้ได้ฟังกันนะครับผมอันดับแรกคุณก็ไปดูตัวเซตติ้งที่แอดแมวตั้งไว้กันก่อนนะครับว่าแอดแมวกำหนดการเทสไว้แบบไหนคุณก็ไปดูกันได้เลยครับผมโอเคครับแอดแมวก็ได้ทำการเซตเรียบร้อยในการทดสอบของแอดแมวก็จะเทสอยู่2รอบครับรอบแรกก็จะเป็นการขับตัวระบบ 2.0 นะครับก็คือว่ามีแค่ตัว L แล้วก็มีแค่แอมจิ๋ว ZK Sub 600ตัวเดียวแล้วก็รอบที่2แอดแมวก็จะเทสเป็นระบบ 2.1 Channel ครับแอดแมวก็จะเพิ่มตู้ซับขึ้นมาแล้วก็จะใช้แอมจิ๋วตัวอื่นมาขับซับแยกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวรอบแรกกันก่อนนะครับว่าแอดแมวใช้เซตลำโพงแบบไหนแล้วก็เซตแหล่งจ่ายไฟแบบไหนครับโดยตู้ลำโพงแอดแมวก็จะใช้อยู่2ตู้นะครับเป็นตู้ RL แล้วก็เป็นตู้2ทางทรงสูงครับโดยจะมีตัวดอกด้านบนเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟส่วนดอกด้านล่างก็จะเป็นดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนขนาด4นิ้วของทางแบรนด์ Audio Pearl ครับซึ่งทั้ง2ตู้ก็จะตกตู้ละ8โอห์มนะครับผมแล้วก็มาดูที่แหล่งจ่ายไฟกันแหล่งจ่ายไฟแอดแมวก็จะใช้แหล่งจ่ายไฟจากสวิตชิ่งที่จ่ายไฟ12โวลต์สูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์ของทางยี่ห้อ HP ครับเอาไปผ่านสเตปอัพ PW 500ของทางแบรนด์วูชิครับแอดแมวก็จะใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่24โวลต์นะครับผมก็คือว่าเพิ่มจาก12โวลต์ไปเป็น24โวลต์ครับเพราะว่าแอดแมวลอง30โวลต์แล้วไอตัวแอมจิ๋วมันจะแรงเกินไปดอกมันจะขาดกันก่อนนะครับแอดแมวก็เลยลดมาใช้แค่24โวลต์พอนะครับผมโดยรอบแรกในการทดสอบระบบ 2.0 Channel ก็จะมีเพียงแค่แอมจิ๋วซับ600ครับต่อแค่ตู้ RL นะครับสัญญาณที่ Input เข้าไปก็จะใช้เป็นบลูทูธของแอมจิ๋วตัวนี้เลยนะครับผมไม่ได้ต่ออุปกรณ์เสริมแยกใดๆทั้งสิ้นครับแอดแมวก็จะปรับตัวปุ่ม preset ประมาณนี้นะครับตัวเสียงแหลมกับเสียงเบสแอดแมวก็จะปรับไว้ประมาณเที่ยงส่วนเมนวอลลุ่มแอดแมวก็ปรับไว้แค่ประมาณสัก5โมงเช้าพอนะครับผมเพราะว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันเร่งค่อนข้างที่จะติดมือเอามากๆครับส่วน2ปุ่มนี้เราก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ต่อแอมจิ๋วขับซับครับแอดแมวก็ไม่ได้เปิดอะไรไว้ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวตู้ RL อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูเส้นลำโพงรอบที่2กันเลยนะครับว่าแอดแมวใช้เส้นลำโพงตัวไหนต่อมาเรามาดูการทดสอบรอบที่2กันเลยนะครับในการทดสอบรอบที่2แอดแมวก็จะเทสเป็นระบบ 2.1 Channel แอดแมวก็จะเพิ่มเป็นตู้ซับขึ้นมา1ตู้ครับโดยจะเป็นตู้สูตรหน้าเปิดแล้วก็จะเป็นสูตร AirPods ครับโดยดอกซับที่แอดแมวนำมาใช้งานก็จะเป็นดอกซับขนาด10นิ้วของทางแบรนด์ Kenwood นะครับเป็นดอกซับที่มีการรองรับกำลังขับถึง 1,300 วัตต์พีคหรือว่า400 วัตต์ IMS นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นไว้เดี่ยวอยู่ที่4โอห์มแล้วก็ตู้ RL แอดแมวก็จะใช้ตู้เดิมจับรอบแรกนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวแอมจิ๋วที่แอดแมวเพิ่มมาขับซับช่วยก็จะเป็นแอมจิ๋ว ZK 302ครับเพราะว่าใช้แค่ตัวนี้ก็เหลือเฟือสำหรับดอกซับตัวนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ ZK 602ครับแอดแมวก็เลยเลือกเป็นตัว ZK 302มาใช้งานนะครับแล้วก็ตัวแหล่งจ่ายไฟแอดแมวก็จะใช้เป็นตัวเดิมนะครับจากสวิตชิ่งตัวเดียวนั่นก็คือสวิตชิ่ง12โวลต์100แอมป์ 1,200 วัตต์ของทางยี่ห้อ HP ครับแต่ว่าแอดแมวก็จะเพิ่มสเตปอัพขึ้นมา1ตัวนะครับเป็นตัว 1,800 วัตต์40แอมป์ตัวบอร์ดดำครับเพราะว่าแอดแมวใช้ไฟคนละแรงดันนะครับผมตัว PW 500ก็
จ่ายให้กับตัว ZK ซับ600อยู่ที่24โวลต์เหมือนเดิมนะครับผมส่วนตัว 1,800 วัตต์จ่ายให้กับตัว ZK 302เนี่ย Antmel ก็จะเพิ่มไปเป็น50โวลต์ครับเอาแบบว่าให้มันเต็มสูบเลยนะครับผมแล้วก็การต่อใช้งานของ Antmel เนี่ย Antmel ก็จะต่อผ่านตัวช่องซับเอาท์ไปเลยนะครับผมไม่ได้ผ่านตัวบูตสัญญาณใดๆครับเพราะว่า Antmel อยากให้เห็นถึงคุณภาพเสียงของ ZK ซับ600แบบว่าเพียวๆเลยนะครับผมโดยการปรับปุ่มของ Antmel เนี่ย Antmel ก็จะปรับในส่วนของตัว Frequency EQ ไว้ประมาณสักบ่าย2 Volume ของซับไว้ประมาณสักบ่าย3ส่วนตัว RL นะครับที่เป็นเสียงแหลมกับเสียงเบส Antmel ก็จะปรับไว้ประมาณเที่ยงเหมือนเดิมแล้วก็ Main Volume Antmel ก็จะปรับไว้ประมาณสัก5โมงเช้าหรือว่า11โมงเช้าเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตัว Volume VR ที่อยู่กับตัว ZK 302เนี่ยไอตัวปุ่มฟ้า Antmel ก็จะหมุนไว้ขวาสุดเลยนะครับผมก็คือว่าตามเข็มไว้สุดเลยครับแล้วก็302ตัวนี้ Antmel ก็จะบิดโมโนไว้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบเรื่องเสียงทั้ง2รอบกันเลยนะครับผมว่ารอบ1กับรอบ2มันจะโหดขนาดไหนโอ้ดิมน้องแม่ท้องพันช่างพี่นาขอสั่งละวันละกัดวันละเบนละวันละกัดเลยนะละโซดาไม่เดียวอะไรนะใหญ่แล้วไม่ผมร้องอย่างนี้ที่ไหนแล้วเนี่ยก็พอเคยได้ยินน้องแกระวงมาร้องมานะวันละกัดวันละเบนผู้สาวไม่ต้องมาเมา3ผิดเลยว่าต้องร้องไงแล้วร้องอย่างนี้ฟังนะว่าโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างที่หน้าพอสั่งอะไรนะถ้าอย่างนี้สบายมากถ้าอย่างทิ้งกลางทิ้งคือพอร้องไม่ได้อะถ้าตามสไตล์พ่อเนี่ยสบายเลยโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างที่หน้าพอสั่งก่อนบวชใจวันนี้แล้วนอที่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไทยและปฏิบัติแบบองค์พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนมที่เป็นชาวไทยมันในธรรมะต้องบวชเป็นพระเวียนรู้อบรมนาพอพันตาแก้วตาคมนาคงได้รู้ว่าพิรมนะว่าครองรักกันเน่ท่านบวชหัวใจปวดท้องอะไรแล้วปวดท้องลืมเนื้อละเนี่ยโตกำลังใส่อารมณ์หวานก็หยุดนี่มันเอกลักษณ์เอกลักษณ์ปวดท้องมันเองปวดปวดหัวใจไม่ไหวคิดและยิ้มรับสักนิดและเกลียวรักก็จะได้มาถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่หัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ก็เพียงตาจริงนะเหมือนดังว่าจาอย่าลืมสัญญาที่ว่ากันไว้ว่ารักพี่นักน่ารักพี่ที่ใจยังจำได้ไหมยอดยาวว่าวันตัวชายจะหักหลักร้องว่ากิ่งรักพี่จะกล่อมขาดสะบัดรู้ว่ารักจะล้มเพราะลมชายผ่านดวงโรยแหลกลานด้วยคำลูว่าไม่ซื้อกระเต้าอยู่ว่าเย้าถ้ายิ้มมาหยอกแก้มจิกเอาเด็กยอดแย่งยวนเมื่อรักคนใหม่เข้ามาสอนที่เป็นรักก่อนเธอน้ำตาหลั่งร่วงว่าเจ้าดอกนางเก่งนะได้อย่างนี้พอได้ก็ทำได้
อ้ายครับมาต่อที่ไว้ทุกฝั่งโอ้ว่าเจ้าดอกเอ้ยลักกินกากินลักกินกากินลักกินกากินอะไรแล้ว เด็กจิ้งจกน้องพกตุ๊กแกเข้ามากันเต็มเลย เอาผมไม่รู้จะลองดูมั่งดูเสียครับใครว่าไม่รู้ นะว่าเจ้าดอกเอ้ยแม่บุญนะสะบงอย่าลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากห่วงเลย ปักคาใจถอยเลื่อนลอยซึ่งตัวรักเป็นอื่นเสียจริงผมเคยลักตาเราไปรัวชายแย่งเชยดังคำพังเอ่ยลูกตาไรตา จาเวอะมาตาวาจาพี่ภาวนาว่าไม่ลืมไม่ลืมน้องเลย วันละกันวันละเด่นวันละกันขอบอกเจ้าดาแต่งให้พร้อมทั้งลังนะทิ้ง ว้ามันจบแล้วไปกินอะไรมาขยันแค่ตัวได้โอ้ยจัง Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
the final gates to open to a new tomorrow, moving with emotion, following the light that sets me final gates to open to a new tomorrow, moving with emotion, Cuéntame tu muerte. This is from MR Audio, the Batman of Lava. Trách xuất bộ thì rồi, xin cần đến người.
This is from MR Audio, the Batman of Lava. DJ Larry. G1 Water
Sonic. Sonic. DJ Lovely. DJ Lovely. This is Kuntul Pro Audio, the Eagle of Tulung Agung, featuring X1 Project Production. This is Kuntul Pro Audio, the Eagle of Tulung Agung, featuring X1 Project Production.
is from MR Audio, the Batman of Lava. This is from MR Audio, the Batman of Lava.
โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเสียงที่ได้ฟังกันไปก็พอที่เห็นภาพโดยรวมเนาะก่อนที่เราจะไปสรุปเรื่องเสียงเดี๋ยวแม่ก็จะมาสรุปเรื่องการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนกันก่อนนะครับสำหรับการใช้พลังงานแอนแมวก็จะหยิบผลจากที่แอนแมวเทสเรื่องเสียงเพลงไปให้ฟังเมื่อกี้มาสรุปให้ได้ฟังกันครับแอนแมวก็จะสรุปช่วงที่แอนแมวเทสระบบ 2.0 นะครับเพราะว่าแอมตัวเนี้ยมันจะขับได้แค่ตัว IL แอนแมวก็จะสรุปแค่ตอนที่แอนแมวเทส 2.0 ครับจากที่แอนแมวเทสไปแอนแมวก็จะใช้กับตัวดอกลำโพงขนาด 6.5 นิ้วทั้ง2ข้างนะครับผมแล้วก็ร่วมกับตัวดอกทวิตเตอร์ขนาด 4 นิ้วครับเขาก็จะกินเฉลี่ยประมาณสัก 10 ถึง 20 วัตต์นะครับผมแอนแมวก็จะป้อนไฟให้มันอยู่ประมาณสัก 24 โวลต์นะหากว่าตีเป็นกระแสก็ประมาณสัก 0.4 ถึง 0.8 แอมป์นะครับก็ถือว่าไม่ได้กินเยอะแยะอะไรมากมายครับกินนิดเดียวแต่ว่าได้ความดังกลับมาระดับ 100 เดซิเบลบวกลบกันเลยนะครับผมแล้วก็จังหวะที่เขาพีคจริงๆเนี่ยเขาก็จะพีคราวๆสัก 25 วัตต์หรือว่า 1 แอมป์นิดๆที่ไฟ 24 โวลต์นะครับผมก็ถือว่าไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผมถือว่าประหยัดไฟมากๆแต่ว่าความดังที่ได้กลับมาเนี่ยค่อนข้างที่น่าพอใจสุดๆเลยนะครับผมซึ่งความดังที่มาเปิดไปเนี่ยฟังในบ้านแบบว่าเหลือเฟือเลยนะครับผมถ้าหากว่าคุณจะไปกลางแจ้งคุณก็สามารถเพิ่มไฟเพื่อเพิ่มตัวกำลังขับขึ้นได้นะครับผมแต่ว่าความดังที่แมวเปิดไปเนี่ยเพียงพอต่อการฟังในบ้านแล้วนะครับผมการกินไฟเท่านี้ก็ถือว่ากินไฟน้อยแต่ว่าได้ความดังกลับมาค่อนข้างที่จะคุ้มมากครับต่อมาก็จะเป็นใน2เรื่องอุณหภูมิหรือว่าเรื่องความร้อนสำหรับความร้อนของแอมจิ๋วตัวนี้ตอนที่แมวเทสในระบบ 2.0 ก็ไม่ได้ถือว่าร้อนอะไรเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเย็นเอามากๆแอนแมวก็จะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก 25 องศาเดี๋ยวแอนแมวก็จะบอกแต่ละจุดนะครับว่ามันร้อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับ Heatsink IC ขยายนะครับถึงแม้ว่าไม่มีพัดลมแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าอุณหภูมิของเขาอยู่ประมาณสัก 36 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นตัวชิปบลูทูธครับก็จะร้อนประมาณสัก 33.2 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นใน2ตัวคาปาสำรองไฟตัวใหญ่ตัวสีทองครับก็จะร้อนประมาณสัก 30.6 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นตัวอัพแอมที่อยู่ตรงโซนภาคปีโทนนะครับก็จะร้อนประมาณสัก 28.7 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นตัวกดลวดกรองความถี่ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับสำหรับ RL ก็จะร้อนประมาณสัก 36.5 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นใน2ตัวช่องต่อลำโพงครับก็จะร้อนประมาณสัก 34.7 องศาเซลเซียสสุดท้ายก็จะเป็นตัวแจ็ค DC ที่แมวต่อไฟเลี้ยงเข้านะครับผมมันก็จะร้อนมาสัก 32.2 องศาเซลเซียสจากทั้งหมดก็จะเห็นได้ว่าจุดที่ร้อนที่สุดก็จะอยู่ที่ตัวขดลวดกรองความถี่แล้วก็ตัว Heatsink IC ขยายนะครับผมก็จะร้อนแค่ประมาณ 36.5 36 องศานะครับผมถือว่าไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะครับผมถือว่าค่อนข้างไปทางเย็นด้วยซ้ำครับเพราะว่าการขับไว้พวกดอกลำโพง RL พวกเสียงต่ำกลางสูงที่ออกแค่ RL นะครับมันไม่ได้กินกำลังอะไรอยู่แล้วนะครับตัว Heatsink IC มันก็เลยไม่ได้ร้อนนะครับผมเขาก็เลยไม่ได้ใส่ตัวพัดลมมาให้คุณก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับแอนแมวมองว่าความร้อนแค่นี้ทั้งวันก็ไม่มีปัญหานะครับผมคุณก็สบายใจหายห่วงได้ครับเรื่องความร้อนก็ถือว่าชิวๆครับผมต่อมาเรามาฟังสรุปเรื่องเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวแอนแมวก็จะสรุปแยกให้ฟังเป็นเรื่องไปเลยก็แล้วกันเรื่องแรกก็จะเป็นความกว้างของมิติเวทีเสียงสำหรับความกว้างของมิติเวทีเสียงก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเพราะว่าระยะตัวมิติเวทีของเขาเนี่ยมันก็จะอยู่ในระดับกลางค่อนไปทางสูงเล็กน้อยนะครับผมก็จะเป็นเวทีที่ค่อนข้างกว้างโปร่งฟังสบายเสียงกังวานนะครับคุณฟังไปนานๆคุณก็จะไม่รู้สึกอึดอัดแล้วก็จะไม่รู้สึกล้าหูนะครับผมมันก็จะไม่มีเวทีที่แคบเลยครับอันนี้แอนแมวค่อนข้างที่จะชอบมากถัดมาก็จะเป็นใน2เรื่องการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็ถือว่าแยกได้ค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นเป็นอันดีงามมากนะครับเครื่องดนตรีไม่ชนกันเองสเปะสปะแล้วก็ไม่ไปชนไม่ไปเบียดกับตัวเสียงย่านอื่นเช่นตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องด้วยนะครับผมส่วนเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็คกราวด์ก็ถือว่าขุดมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนดีงามมากนะครับผมแอนแมวบอกได้ตรงๆนะครับผมว่าไอ้พวกรายละเอียดของเครื่องดนตรีเนี่ยพอๆกับไอ้ตัว APDX3 เลยนะครับผมเรียกได้ว่าน้องๆครับเพราะว่าแอนแมวแอบไปฟังเปรียบเทียบมาเรียบร้อยนะครับผมถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องอันนี้ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีครับเสียงกลางเสียงคนร้องค่อนข้างที่จะพุ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะใสเคลียร์เอามากๆนะครับผมเรียกได้ว่าใสเคลียร์น้องๆ APDX3 แล้วก็ใสเคลียร์มากกว่าตัว AS21P ครับเพราะว่าตัวความใสของเขาเนี่ยแอนแมวก็จะให้มันอยู่ประมาณสัก
70%แล้วก็จะมีความอุ่นเล็กๆน้อยๆประมาณสัก 30% นะครับผมถือว่าเกือบเท่าไอตัว aptX 3 แล้วนะครับเท่าที่แอดแมวไปฟังมาถือว่าแยกยากเลยนะครับถ้าคุณไม่นั่งมาแบบว่าจับผิดคุณอาจจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่ว่าแอดแมวลองไปเปรียบเทียบมาเรียบร้อยแล้วก็ลองไปดูตัวกราฟมาเรียบร้อยแอดแมวมองว่ามันพอๆกันเลยนะครับผมถือว่าใสกว่า AS21P นะครับผมเรียกว่าน้องๆ aptX 3 ครับอาจจะยังไม่ได้เทียบเท่า aptX 3 นะครับผมเพราะว่าชิปบลูทูธมันคนละตัวแต่ว่าในราคาที่ถูกกว่า aptX 3 ประมาณครึ่งนึงเนี่ยแอดแมวมองว่ามันทำได้ดีแล้วนะครับผมถัดมาก็จะเป็นใน2เรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมอันนี้ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีครับเสียงสูงเสียงแหลมก็ให้รายละเอียดเสียงเครื่องดนตรีดีให้หางเสียงเครื่องดนตรีดีให้หางเสียงคนร้องดีนะครับแล้วก็ตัวเสียงสูงเสียงแหลมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากระดับหนึ่งเลยนะครับผมแอดแมวก็แนะนำว่าปรับไม่เกินบ่ายโมงครับเพราะว่าถ้าเกินบ่ายโมงขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแสบหูนะครับผมถือว่าเสียงสูงเสียงแหลมของแอมจิตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะจัดจ้านมากครับต่อมาก็จะเป็นใน2เรื่องเสียงเบสหรือว่าเสียงย่านต่ำครับสำหรับเสียงเบสหรือว่าเสียงย่านต่ำแอดแมวก็จะสรุปแยกเป็น2พาร์ทนะครับพาร์ทแรกแอดแมวก็จะสรุปตอนที่แอดแมวไปเทสในระบบ 2.0 แล้วก็พาร์ทที่2แอดแมวก็จะสรุปตอนที่แอดแมวไปต่อพ่วงกับตัว ZK302 ครับที่เทสระบบ 2.1 นะในส่วนตัวพาร์ทแรกนะครับที่แอดแมวไปเทสระบบ 2.0 ก็ถือว่าเบสค่อนข้างที่จะมีมากระดับหนึ่งนะครับผมมากกว่าพวกแอมจิ๋วระบบ 2.1 ทั่วไปในท้องตลาดครับเพราะว่าในระบบ 2.1 ทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยพวกลำโพง RL เขาก็จะตัดพวกเสียงเบสออกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเสียงเบสมันก็เลยดูแห้งๆแต่ว่ากับแอมจิ๋วตัวเนี้ยพื้นฐานของเขาเป็นแอมจิ๋วระบบ 2.0 นะครับไอตัวเสียงเบสมันก็ค่อนข้างที่จะออกลำโพง RL นิดนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกมากนะครับผมอันนี้พูดตามตรงเลยเพราะว่าแอดแมวลองไปเทียบกับตัว ZK302T ที่แอดแมวเทสใช้งานประจำนะครับผมตัวนั้นมันก็จะได้เสียงเบสที่ออกตัวลำโพง RL มากกว่าตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆครับมากกว่าพวกแอมจิ๋วระบบ 2.1 ทั่วไปแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เท่าระบบ 2.0 ที่มันเป็น 2.0 จ๋าๆนะครับผมถือว่าพอมีให้ได้ฟังพอให้มันมีมิตินะครับผมแล้วก็เบสของเขาเนี่ยถ้าหากว่าคุณอยากได้มากกว่านี้คุณก็ไปอัดขึ้นมากกว่านี้นะครับผมอันนี้แอดแมวเปิดประมาณเที่ยงครับมันก็ถือว่าพอมีนะครับผมแต่อาจจะน้อยกว่า ZK302T แล้วก็โทนของตัวเสียงเบสของเขานะครับผมมันจะเป็นเบสที่ค่อนข้างออกไปทางแข็งฟังสนุกเป็นหลักนะครับในส่วนตัวระบบ 2.0 นะก็ถือว่าเบสค่อนข้างที่จะฟังได้ระดับหนึ่งนะครับผมไม่ได้แย่ครับถือว่าพอๆกับพวก 502MT มั้งถ้าแอดแมวจะไม่ผิดนะครับผมต่อมาก็จะเป็นพาร์ทที่2ครับสำหรับพาร์ทที่2ก็คือว่ามันจะเป็นตอนที่แอดแมวเอา ZK302 มาต่อพ่วง ZK ซับ600ไปขับตัวดอกซับ10 นิ้วของทาง Kenwood นะครับแอดแมวก็จะมาสรุปในส่วนนี้กันต่อตอนที่แอดแมวเอาไปขับตัวดอกซับ10 นิ้วนะครับแอดแมวก็รู้สึกได้เลยนะครับผมว่าเสียงเบสของเขาเนี่ยมันจะออกไปทางโทนนุ่มลึกแบบว่าจ๋าเลยนะครับผมเน้นย้ำนะครับว่าจ๋าเลยถ้าหากว่าคุณคิดว่ามันคล้ายกับ AS21P มันก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้คล้าย 100% นะครับผมเพราะว่ามันนุ่มลึกมากกว่านั้นอีกนะครับแอดแมวลองเอามาเทสคู่กันปรับเข้ากันมานั่งดูตัวกราฟมานั่งฟังเสียงแล้วนะครับผมมันลึกยิ่งกว่า AS21P ครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเบสสไตล์แบบว่านุ่มลึกจ๋าคุณก็จะชอบมันไปเลยแต่ว่าถ้าหากคุณไม่ชอบคุณก็จะเกลียดมันไปเลยนะครับผมอันนี้คุณก็ต้องชั่งใจมันดีๆนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงเบสมันก็จะคล้ายๆพวกตระกูล XY นะถ้าเทียนแมวไปฟังมานะครับเพราะว่าพวกตระกูล XY ในรุ่นหลังๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะได้เสียงเบสที่ค่อนข้างนุ่มลึกจ๋าแบบนี้นะครับผมถ้าคุณชอบก็ชอบเลยถ้าคุณเกลียดก็เกลียดเลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงทั้งหมดนะครับคุณก็ลองตัดสินใจดูเองก็แล้วกันนะครับผมว่าคุณชอบไม่ชอบถ้าจะให้แมวสรุปโดยรวมนะครับน้ำเสียงของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมถ้าหากว่าเป็นเสียงกลางสูงนะมันก็จะได้น้ำเสียงที่ออกไปทางคล้ายๆไอตัว ZK aptX 3 นะครับผมแล้วก็มันจะคล้ายๆกับไอตัว ZK AS21 รุ่น790 วัตต์ตัวแรกนะครับผมแล้วก็ตัวเสียงซับเบสของเขาเนี่ยมันก็จะมีความเหมือน AS21P แต่ว่ามันจะสุดไปยิ่งกว่า AS21P ครับก็คือว่านุ่มลึกมากกว่า AS21P ครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงโดยรวมทั้งหมด
ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความดังความแรงสำหรับความดังความแรงของแอมจิ๋วตัวนี้แอนแมวมองว่ามันหายห่วงเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว RL หรือว่าตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์มันค่อนข้างที่จะเร่งติดมือดีทั้งคู่นะครับผมคุณก็จะเห็นได้ว่าแอนแมวก็ไม่ได้เร่งวอลลุ่มแต่ละตัวเยอะแยะอะไรมากมายครับอย่างตัวเมนวอลลุ่มแอนแมวก็จะเร่งประมาณแค่11 โมงเช้าหรือว่า5 โมงเช้าเองนะครับผมเพราะว่าเท่านี้มันก็ค่อนข้างที่จะดังมากมายแล้วครับสำหรับตัวความดังความแรงก็หายห่วงนะครับคุณไม่ต้องไปโมเพิ่มเกณฑ์ขยายก็ได้นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ตัววงจรเบสบูทก็ยังได้นะครับเพราะว่าเดิมๆที่ให้มากับตัวแอมแอนแมวก็มองว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงน้อยหรือว่าเสียงรบกวนหรือว่าพวกอาการเสียงตุ๊บตอนเปิดปิดเครื่องเท่าที่แอนแมวไปลองใช้งานมาพวกอาการเสียงน้อยหรือว่าเสียงรบกวนที่มันเป็นเสียงจีเสียงซ่าอันนี้ไม่เจอเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเงียบดีนะครับผมเหมือนพวกแอมบูชิทั่วไปเลยครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับส่วนอาการเปิดปิดตุ๊บอันนี้แอนแมวก็ไม่เจอนะครับผมทั้งตอนใช้งานในตัวซับ600เดียวหรือว่าเอาไปต่อพวกแอมจิ๋วขับซับนะครับไม่ว่าจะเป็น ZK 302 ZK 602ก็ไม่มีอาการอย่างว่าเลยนะครับผมแล้วก็อาการประจำรุ่นของไอตัว APTX 3ที่คุณกดเล่นเพลงแล้วก็หยุดเพลงมันจะมีเสียงตุ๊บใช่ไหมครับไอตัว ZK ซับ600ตัวเนี้ยก็ไม่เจอปัญหาอย่างนั้นเลยนะครับผมเท่าที่แอนแมวไปใช้งานมาก็ปกติสุขนะครับผมสบายใจได้หายห่วงสำหรับอาการเสียงน้อยหรือว่าอาการเปิดปิดตุ๊บกดเล่นเพลงตุ๊บเนี่ยไม่มีเลยครับสำหรับแอมจิ๋วตัวนี้ต่อมาเรามาดูที่ข้อดีข้อเสียของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับข้อดีแรกก็จะเป็นในส่วนเรื่องคุณภาพเสียงสำหรับคุณภาพเสียงแอนแมวก็ให้ผ่านเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนที่เอาไปขับในระบบ 2.0 เสียงกลางเขาก็ค่อนข้างที่จะใสรายละเอียดดีเสียงสูงเสียงแหลมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะจัดจ้านดีงามมากเลยนะครับผมแล้วก็ตอนที่แอนแมวเอาไปขับใน2ตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์ที่ผ่านตัวแอมจิ๋วขับซับนะครับก็ถือว่าให้เสียงซับเบสที่ค่อนข้างนุ่มลึกแบบว่าจะจ๋าเลยนะครับผมถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเบสสไตล์ AS21P อยู่คุณก็น่าจะชอบแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมแต่นะถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเบสสไตล์ APTX 3หรือว่าเบสสไตล์ HT21 อันนี้คุณก็จะไม่ชอบแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมเพราะว่าไอตัวเสียงเบสมันจะสวนทางกันแบบว่าสุดทางเลยนะครับผมสุดตรงด้วยนะครับผมอันนี้คุณก็ต้องชั่งใจดูดีๆนะครับผมแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันก็จะได้เสียงเบสที่เหมาะแก่การฟังเพราะแบบว่าจ๋าๆเลยครับผมแล้วก็ข้อดีข้อที่2ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องฟังก์ชันการเชื่อมต่อตัวแอมจิ๋วขับซับครับอันนี้แอนแมวค่อนข้างที่จะชอบคอนเซปต์นี้นะครับผมเพราะว่ามีหลายคนไปซื้อพวกแอมจิ๋ว 1,200 วัตต์อย่างตัว APTX 3หรือว่า AS21P พอคุณซื้อมาคุณก็ไปต่อซับเอาท์คุณไม่ใช้ช่องซับเดิมๆของมันนะครับผมซึ่งแบบนั้นมันจะเป็นการแบบว่าเสียทิ้งเปล่าๆครับถึงแม้ว่าจะเอาไปโมเป็นข้างละ600 วัตต์ได้นะครับผมเอาตัวซับเดิมๆเนี่ยไปโมเป็นตัวช่อง R หรือช่อง L ได้แต่แอนแมวมองว่ามันก็เกินไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่า RL ข้างละ600 วัตต์คุณจะเอาไปขับดอกอะไรครับมันกำลังมันเหลือเยอะมากนะครับผมแอนแมวมองว่ากำลังข้างละ300 วัตต์กับไอตัว ZK ซับ600มันก็เหลือเฟือแล้วนะครับผมเพราะว่าคุณเอาไปทำตู้ลำโพงบลูทูธมันมีดอกเสียงกลางไม่กี่ดอกหรอกครับมันมีไม่เยอะครับซึ่งคุณก็ใช้งานพวกดอก4 นิ้ว5 นิ้ว6 นิ้วเนี่ยมันก็เหลือเฟือแล้วนะครับผมคุณจะต่อข้างละ2 ดอก4 ดอกก็ยังได้นะสำหรับพวกกำลัง 200-300 วัตต์เนี่ยมันก็เหลือเฟือนะครับผมแมวก็เลยมองว่าคอนเซปต์ที่ว่าไอตัวแอมจิ๋วซับ600ตัวเนี้ยมันสามารถต่อพ่วงแอมจิ๋วขับซับแยกได้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวนะครับผมเพราะว่าราคาของเขาเนี่ยมันจะถูกกว่า APTX 3หรือว่า AS21P แบบว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผมคุณก็ไปหาซื้อพวกแอมจิ๋วขับซับแยกอย่างตัว ZK 602มาต่อนะครับผมคุณก็จะได้แอมจิ๋วที่มันมีกำลังขับรวมมากกว่าพวกแอมจิ๋ว ZK APTX 3หรือว่า AS21P ในราคาที่ต่ำกว่าด้วยนะครับผมอันนี้แอนแมวค่อนข้างที่จะชอบคอนเซปต์นี้ครับแล้วก็ข้อดีข้อที่3ก็จะเป็นช่องต่ออุปกรณ์เสริมนะครับอย่างช่องต่อพวกปีไมค์ปีโทนหรือว่าบลูทูธแยกเขาก็มีมาให้ครับแล้วก็ช่องต่อกันตุ๊บนะครับผมก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าณปัจจุบันก็ยังไม่มีแอมจิ๋วตัวไหนที่เปิดตัวมาใช้ช่องนี้นะครับผมมีมาก่อนครับเดี๋ยวก็มีตามมานะครับผมไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเขาก็ออกมาล่อขายเรานี่แหละครับผมแล้วก็ข้อดีข้อที่4ก็จะเป็นในส่วนเรื่องการรองรับ input สัญญาณครับสำหรับการรองรับ input สัญญาณก็ถือว่ามีมาให้4ช่องทางครบๆเลยนะครับผมมีบลูทูธ AUX 3.5 มิล USB Flash Drive แล้วก็สามารถเล่นเพลงพวกไฟล์ลอสเลสได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยไอตัวช่อง USB ตรงนี้นะครับสามารถต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานเป็นตัว Sound Card Mode หรือว่า DAC Mode ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่ามีมาให้ค
ครบเหมือนรุ่นพี่อย่าง AS21P นะครับผมอันนี้แอนแมวก็ค่อนข้างที่จะประทับใจแล้วก็ข้อดีข้อที่ 5 ก็จะเป็นในส่วนเรื่องพวกเสียงจีเสียงน้อยหรือว่าอาการเปิดปิดตุ๊บนะครับอันนี้แอนแมวไม่เจอเลยนะครับผมถือว่าเป็นแอมจิ๋วที่ค่อนข้างเสถียรเอามากๆครับแล้วก็ข้อดีข้อที่ 6 ก็จะเป็นในส่วนเรื่องความร้อนครับสำหรับเรื่องความร้อนก็หายห่วงเลยนะครับผมถึงแม้ว่ามันไม่มีพัดลมแต่ว่ามันมีฮีทซิงค์ขนาดใหญ่มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมความร้อนเนี่ยก็สบายใจได้นะครับเพราะว่าคุณเอาไปขับไอตัวลำโพง RL มันไม่ได้ร้อนอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่ามันไม่ได้กินไฟนะครับผมแล้วก็ข้อดีข้อสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนเรื่องราคาครับสำหรับราคาแอนแมก็มองว่ามันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลอยู่นะครับผมไม่ใช่ราคาที่แพงมากเกินไปนะครับผมเป็นราคาที่ค่อนข้างว้าวอยู่ระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนที่แอนแมวซื้อมาเนี่ยแอนแมวใส่ส่วนลดไปแอนแมวก็ซื้อมาประมาณสัก800เองนะครับผมซึ่งราคา800คุณก็ได้กำลังขับที่เป็น300 บวก 300 วัตต์แล้วก็สามารถต่อแอมป์จิ๋วขับซับได้แอนแมวก็มองว่ามันคุ้มแล้วครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องข้อดีต่อมาเรามาดูข้อเสียของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับข้อเสียที่แอนแมวเจอก็จะมีอยู่3จุดครับซึ่งเป็น3จุดที่เล็กๆน้อยๆมากแต่ว่าทำไมอูชิถึงมองข้ามจุดแรกก็จะอยู่ที่ไอตัว R0 โอห์ม3ตัวตรงนี้นะครับผมซึ่งเวลาคุณจะต่อพวกบลูทูธแยกหรือว่าต่อปีไมค์ปีโทนคุณก็ต้องหาหัวแรงมาจี้มันออกนะครับผมซึ่งแอมจิ๋วรุ่นใหม่ๆของอูชิทุกตัวที่ออกมาแล้วหลังๆเนี่ยเขาก็จะได้เป็นดิฟสวิตช์นะครับมาสับเปิดปิดสัญญาณนะครับไอตัวเนี้ยดันไม่ได้มาซะงั้นนะครับอันนี้แอนแมวไม่เข้าใจเอามากๆแล้วก็ข้อเสียจุดที่2ก็จะอยู่ที่การเชื่อมต่อแอปพลิเคชันสำหรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Uchi Audio App ณ ปัจจุบันคุณก็ยังไม่สามารถปรับ EQ ได้นะครับผมอันนี้แอนแมวก็ไม่เข้าใจครับว่าทำไมรุ่นใหม่ๆก็ยังปรับ EQ ไม่ได้นะครับแล้วก็ข้อเสียจุดที่3จุดสุดท้ายก็จะอยู่ในส่วนของเรื่องการปรับเปลี่ยน Input สัญญาณนะครับผมซึ่งแอมจิ๋วตัวเนี้ยคุณไม่สามารถปรับเปลี่ยน Input สัญญาณผ่านในตัวปุ่ม Main Volume ได้นะครับคุณก็ต้องเข้าแอปไปสลับเอานะครับซึ่งแอนแมวมองว่ามันยุ่งยากครับทั้งที่แอมยี่ห้ออื่นๆมันสามารถสลับสับเปลี่ยน Input สัญญาณผ่านในตัวปุ่ม Main Volume ได้เลยนะครับผมแอมจิ๋วตัวนี้ก็ยังไม่สามารถทำได้ครับประมาณนี้ครับสำหรับข้อเสียทั้ง3ข้อหรือว่า3จุดซึ่งมันเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยมากแต่ว่าวูชิก็มองข้ามมาตลอดนะครับผมอันนี้แอนแมวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับสุดท้ายถ้าถามว่าแอมจิ๋ว ZK Sub 600ตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวแอนแมวมองว่าน่าเล่นมากครับเป็นแอมจิ๋วที่เสียงดีค่อนข้างที่จะเสถียรแอนแมวใช้งานมายังไม่เคยเจอปัญหาใดๆเลยนะครับผมแต่ว่าแนวเสียงของเขาเนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนแค่บางกลุ่มไม่เหมาะกับคนบางกลุ่มนะครับผมสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ชอบเสียงเบสสไตล์นุ่มลึกแบบว่าจะจ๋าเลยฟังเพราะไปสุดทางเลยคุณก็จะชอบแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมอันนี้แอนแมวให้จัดได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบฟังเบสแนวแข็งๆฟังสนุกเหมือนพวก HT APTX3 อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แอดแมวยังไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าเสียงเบสของแอมจิ๋วเนี่ยมันก็จะไปทาง AS21P แล้วก็จะไปสุดทางมากกว่า AS21P อีกนะครับผมก็คือว่านุ่มลึกแบบว่าจะจ๋าไปเลยนะครับผมถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสียงเบสสไตล์นุ่มลึกจะจ๋าเนี่ยจัดได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบเสียงเบสแข็งๆอันนี้อย่าเพิ่งจับนะครับผมไม่งั้นคุณก็เอาไปโมครับเอาให้มันเสียงเบสมันแข็งกว่านี้นะครับผมคุณถึงจะฟังได้นะครับประมาณนี้ครับสำหรับคำแนะนำของแอนแมวคุณก็ลองตัดสินใจดูเองก็แล้วกันนะครับผมถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเหมือนกันสวัสดีครับ 냐